เราไม่จำเป็นต้องขอพระเจ้าว่าต้องขอโน่นขอนี่เราควรจะมองตัวเองว่าพระเจ้าให้อะไรสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตอยู่ในคุณเองคริสเตียนทุกคนนะครับได้อยู่กับพระวิญญาณที่สมบูรณ์แบบเขาได้รับการเจิมคุณมีฤทธานุภาพของพระเจ้าและว่าการสำแดงของพระวิญญาณชีวิตใหม่ที่อยู่ข้างในเราสำแดงออกจากชีวิตเรา계시나요? ทุกคนมีความสุขไหมครับในวันนี้ 예. 하나님 우리가 즐겁게 지내는 걸 좋아하십니다. พระเจ้าอยากให้เรามีความสุขตลอดเวลา 예, 여러분이 주님 앞에 기도하고 헌신하는 것만 좋아하시는 것이 아니라 พระเจ้าไม่ใช่ดีใจกับแค่เฉพาะการรับใช้พี่น้องนะครับ 예, 하나님 우리가 함께 즐겁게 지내는 걸 좋아하십니다. พระเจ้านำให้มีความสุขซึ่งกันและกันในทางชีวิตของคุณ 왜냐하면 하나님은 바로 우리 아버지시기 때문입니다. เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาเราเองครับ 예, 여러분도 부모로서 자녀들이 즐겁게 지내는 거 보면 좋으시죠? ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ก็อยากให้ลูกของตัวเองมีความสุขใช่ไหมครับ 예, 하나님도 똑같으십니다. พระเจ้าก็เช่นกันนะครับ 여러분이 즐겁게 지낼 때 아버지는 기뻐하십니다. เมื่อเรามีความสุขพระองค์ก็มีความสุขเช่นกันนะครับ 아멘. อาเมน 예, 우리가 지난 시간에 예수님이 가져오신 것들에 대해서 나눴습니다. เมื่อวันนะครับเราเรียนรู้สิ่งที่พระเยซูเอามาให้เรา 예, 예수님은 우리에게 목적 있는 삶을 가져오셨습니다. พระเยซูเอาชีวิตที่มีเป้าหมายมาให้เรา 그래서 여러분이 예수님을 영접했다면 여러분은 그냥 방황하는 삶이 아니라 목적 있는 삶을 사는 것입니다. เมื่อคุณต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับคุณไม่ใช่คนที่ไม่มีทิศทางชีวิตเรานะครับได้เป้าหมายของพระเจ้าใน 예, ชีวิต 하나님이 예수 그리스도 안에서 예비하신 좋은 삶을 여러분이 살아가시면서 ชีวิตที่พระเจ้าเตรียมไว้ในพระเยซูคริสต์นะครับ 여러분은 다른 사람들에게 예수님의 증인으로 살아가는 것이 여러분의 목적입니다. ก็เป้าหมายเป้าหมายของพระเจ้าที่ใส่ในชีวิตคุณนะครับให้เป็นสักขีพยานชีวิตที่ยอดเยี่ยมในพระเยซู 여러분이 예수님을 영접하셨다면 네. 예수님을 영접하셨다면 เมื่อคุณต้อนรับพระเยซูคริสต์ 여러분은 놀라운 능력을 이미 받으셨습니다. ทุกท่านที่อยู่ที่นั่นก็ได้รับฤทธานุภาพของพระเจ้าด้วยเช่น 예, กัน 여러분 안에 성령님이 들어오셨기 때문에 เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในคุณ 부족함이 없는 능력이 여러분 안에 이미 있습니다. ฤทธานุภาพที่ไม่ขาดสมนะครับ 예, ในชีวิต 이제는 พี่น้อง 하나님께 뭐를 더 달라고 기도하실 이유가 없어요. เราไม่จำเป็นต้องขอพระเจ้าว่าต้องขอโน่นขอนี่ 여러분 안을 들여다보셔야 합니다. เราควรจะมองตัวเองว่าพระเจ้าให้อะไร 예, 여러분에게 필요한 모든 것이 여러분 안에 있습니다. สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตอยู่ในคุณเอง 예, 몇 년 전에 미국에 있는 어떤 목사님이 간증을 하셨습니다. ไม่กี่ปีที่แล้วนะครับอาจารย์อเมริกาคนหนึ่งเป็นพยานว่า 그분이 병원에서 무슨 검사를 받다가 잠시 죽었었습니다. ก็เมื่อเขาไปโรงพยาบาลก็สักชั่วคราวนี้นะครับเขาเสียชีวิตในที่นั้น 그래서 그 목사님의 영혼이 육체를 빠져나왔다고 합니다. ก็เลยอาจารย์คนนั้นก็บอกว่าช่วงที่เขาตายไปแล้วนั้นวิญญาณของเขาออกจากร่างกายเขา 그 목사님은 수술대에 누워 있었는데 พวกคนนั้นนะครับจะนอนบนเตียงเพื่อ 영혼이 รักษา 빠져나왔습니다. แต่ว่าช่วงนั้นแหละวิญญาณนะครับออกจากร่างกายนั้น 예, 영혼이 빠져나와서 자기를 보게 됐어요. วิญญาณก็ออกจากร่างกายของตัวเองและมองหน้าตัวเอง 자기는 빠져나왔는데 또 하나의 자기가 수술대에 누워 있었습니다. แม้ว่าตัวเองออกจากร่างกายนั้น แต่ว่าก็ตัวเองนะครับอยู่นอนบนเตียงด้วยที่โรงพยาบาล 그런데 이 목사님은 정말 놀라운 것을 보았습니다. ช่วงนั้นนะครับอาจารย์คนนั้นได้เข้าใจเรื่องหนึ่ง 예, 수술대에 누워 있는 자기가 이 속 안에 대단히 밝은 빛을 가지고 있는 걸 보았습니다. เขาเห็นว่าตัวเองที่อยู่บนเตียงนั้นนะครับในข้างในของตัวเองนั้นจะมีฤทธานุภาพของพระเจ้าเขาเห็น 그런데 สิ่งนี้ 자기가 그 밝은 빛을 몸 안에 가지고 있는데 철로 된 조끼 같은 걸 입고 있었어요. เขามีความแสงสว่างในตัวเอง แต่ว่ามีอะไรที่ทำให้แสงไม่ออกจากร่างกาย 예, 철로 된 조끼가 여기저기 좀 구멍이 뚫려가지고 빛이 새 나오고 있었습니다. เขานะครับใส่เสื้อที่มีรูจึงแสงที่อยู่ข้างในนะครับจะหลุดออกมาแค่นิดเดียวเอง 그래서 그 목사님을 알게 됐습니다. ก็เลยอาจารย์คนนั้นเข้าใจเลยว่า 예, 자기 안에 놀라운 능력과 영광이 있는데 결국은 자기 생각 때문에 자기 혼적인 영역의 지식 때문에 막혀 있다는 걸 보았습니다. แม้ว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อยู่ข้างในเราก็ตามเราไม่สามารถให้ใช้เต็มที่ได้ เพราะ
ความคิดของตัวเองที่ไม่ตรงกับพระคำของพระเจ้า 물론 몇 분 후에 그분은 다시 자기 몸 안으로 돌아왔습니다. อีกไม่กี่นาทีนั้นเขากลับไปในร่างกายของตัวเองที่อยู่ 그러나 เตียงโรง 예, พยาบาล 놀라운 진리를 우리에게 알려줬죠. เรื่องนี้นะครับทำให้เราเข้าใจเรื่องหนึ่ง 예, 여러분이 성령을 받았다면 여러분 뭐- 안에는 놀라운 능력이 있습니다. ไม่ความว่ามีใครที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์คนนั้นมีฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ 그러나 여러분이 진리와 다른 생각을 가지고 있기 때문에 그 영광이 다 드러내지 못할 뿐입니다. แม้ว่าเรามีพระสิริของพระเจ้าอยู่ข้างในเราก็ตามเรามีความคิดที่ไม่ตรงกับพระเจ้าจึงเรา 네. ไม่สามารถใช้เต็มที่ได้ 예, 우리 잘못된 생각들이 하나님의 말씀으로 변화할 때 그곳은 아마 빛이 나오는 곳일 겁니다. เมื่อความคิดของเรานะครับเปลี่ยนเหมือนพระวจนะของพระเจ้าและฤทธานุภาพที่อยู่ข้างในเราก็ระบาดออก 그러나 예수님의 모습을 한번 생각해 보십시오. เราลึกถึงพระเยซูคริสต์นะครับ 예, 예수님은 그 빛을 가지고 계셨죠. พระเยซูมีพระสิรินั้นในตัว 그러나 예수님은 그런 철조끼 같은 게 없었습니다. แต่พระเยซูคริสต์นะครับไม่มีเสื้อที่กั้นไว้เพื่อแสงออกมาจากชีวิตพระเย 그러니까 ซู 예수님은 제한 없는 삶을 사실 수 있었습니다. เพราะฉะนั้นพระเยซูใช้ชีวิตแบบไม่มีความจำกัดเลย 그래서 저는 우리가 속사람의 안에 변화를 일으켜야 된다고 말하고 있습니다. ก็เลยวันนี้ดิฉันก็สอนให้พี่น้องว่าเราควรจะได้รับการเปลี่ยนภายในตัวเอง 예, 점점 더 우리 생각이 하나님의 말씀과 동일해질 때 ยิ่งความคิดของเราตรงกับพระคำของพระเจ้ามากขึ้น 우리 안에 있는 놀라운 능력은 밖으로 더 나타나게 พ 됩니다. ระสิริที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราก็สำแดงออกจากร่างกาย 예, เรา 그것이 ด้วย 더 เช่นกัน 많이 나타날수록 여러분의 삶은 변할 수밖에 없는 것이죠. ยิ่งแสงสว่างนั้นนะครับออกมามากขึ้นงั้นชีวิตเราก็ได้รับการเปลี่ยนเท่าที่ออก 예. พระสิริที่ออกมา 더 많이 나타날 때 사람들은 여러분의 삶의 변화를 보게 됩니다. และพระสิริของพระเจ้าออกมาจากชีวิตเรามากขึ้น คนที่อยู่รอบข้างเราก็เห็นพระสิริของพระเจ้า เย่ จากเราเช่นกัน 예, 예수님은 또 우리에게 풍요한 삶을 갖고 오셨습니다. พระเยซูเอาชีวิตที่สมบูรณ์แบบมาให้เรา 마치 예수님께서 이 땅에 사실 때에 아무 제한도 받지 않으시고 모든 걸 다스렸던 것 같은 그런 풍요함을 여러분 누릴 수 있습니다. ชีวิตที่สมบูรณ์แบบนั้นนะครับ ชีวิตเหมือนพระเยซูคริสต์ตอนที่อยู่บนโลกนี้ ตอนนั้นพระเยซูไม่มีขีดจำกัดอะไรเลยในชีวิต 예, 그러나 혼적인 영역에 여러분이 받게 될 것이 있는 것이죠. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็คือเราควรจะจิตใจของเราปรับตามความ 그래서 คิดของพระเยซูคริส 이제 ต์ 여러분의 삶은 여러분이 주도하고 살아야 되는데 ก็ชีวิตของตัวเองนะครับ เราต้องควบคุมเอง 이제 여러분은 아무것도 핑계를 댈 필요가 없습니다. เราไม่สามารถอ้างอิงพระเจ้าได้ 예, 환경을 탓할 필요도 없습니다. เราไม่สามารถอ้างอิงสถานการณ์ได้ 여러분 안에 있는 것이 무엇인지 들여다보고 เพราะว่าเราควรจะรู้ว่าเรามีอะไรบ้างในเรา 매일매일 여러분을 돕고 계신 성령님을 인식함으로 그 도움을 받을 수 있습니다. และเราก็เมื่อเราลึกถึงพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานะครับ เราก็ได้รับความช่วยเหลือของพระวิญญาณในเราด้วย 예, เช่นกัน 우리 기독교인으로 산다는 것은 죽은 신을 그 모시고 사는 종교인과는 다릅니다. เพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนนะครับแตกต่างกับคนที่นับถือศาสนาอื่นนะครับ 예, 우리가 모시는 하나님은 이제 살아계시고 เพราะว่าพระเจ้าที่เรานับถืออยู่นะครับเขา 우리 ทรงประชนอยู่ 각자의 심령 안에 살아계셔서 และเขาทรงประชนอยู่ใน 매일 จิตวิญญาณของพี่น้อง 매일 말씀하시고 เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้า 매일 인도하시고 เมื่อเราอธิษฐาน 매일 우리를 훈련해 가십니다. 네. 훈련해 가십니다. แล้วพระองค์ก็นำเราให้ฝึกอบรมเพื่อเราโตขึ้นได้ 여러분이 이 두 가지를 정확하게 이해한다면 ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ 여러분은 삶은 변할 수밖에 ชีวิต 없습니다. เรานะครับต้องได้รับการเปลี่ยนแน่เลย 예, 가장 먼저 우리가 그리스도 안에서 누구이고 เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้อง 무엇을 ว่า 가지고 เรา 있고 เป็นใครมีอะไรบ้าง 무엇을 할 수 있는지 และเราทำอะไรได้ 내가 거듭난 나는 어떻게 사는 것이 마땅한지 คนที่ได้บังเกิดใหม่คือตัวฉันเนี่ยเราควรจะใช้ชีวิตแบบไหน 그것에 주목하시고 ถ้าเราสังเกตเรื่องนี้นะครับ 매일매일 나와 동행하시는 성령님을 인식하는 것입니다. แล้วก็เราลึกถึงพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานะครับนั่นชีวิตของเราก้าวไป 그러면 ข้างหน้า 그분이 ไป 여러분을 ข้างบ 인도해 นนิด 가시는 เดียว 거죠. 그분이 여러분을 인도해 가십니다. 그렇게 할 때. เมื่อเราทำแบบนี้นะครับ พระเจ้าที่อยู่ข้างในเรานำเราไป 예, 여러분은 시편 23편을 아실 것입니다. แต่ละคนนะครับคนรู้จักสดุดี124 예, 시편 23편은 สดุดี123 다윗이 쓴 시인데요. นี่เป็นสดุดีของดาวิด 하나님께서 우리를 어떻게 인도해 가시는지 아름다운 그림으로 우리에게 보여주고 있습니다. เขาก็แนะนำให้ว่าพระเจ้านำเรายังไงการที่พระเจ้านำเราเนี่ยสิ่งที่สวยงามมากแค่ไหนเขาอธิบายให้ฟัง 예, 마치 목자가 양을 인도하는 그림으로 그려져 있습니다. เขาก็อธิบายว่าชีวิตเราเนี่ยเหมือนคนที่มีผู้เลี้ยงแก่
예, 보통 아무 일이 없을 때에도 푸른 초장과 쉴만한 물가로 양을 인도하는 목자이십니다. พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่นำเราที่มีหญ้าเขียวสด 예, 여러분이 특별한 일이 없을 때도 하나님은 여러분의 모든 삶 가운데 인도하고 계십니다. แม้ว่าเราไม่ใช่เจอปัญหาก็ตามพระองค์ก็ยังนำชีวิตของเราทุกๆวันทุกวินาทีอยู่ 예, 만날 사람을 만나게 하시고 ให้พบกับคนที่ถูกต้อง 예, 만날 상태들을 만나게 하시죠. และให้พบกับคนที่ต้องการ 그리고 때로는 정말 여러분이 힘들고 어려운 과정을 건널 때에도 บางครั้งเราเจอความยากลำบากก็ตาม 예, 마치 사망의 음침한 골짜기 같은 곳을 건널 때에도 그분의 위로가 함께 하십니다. แม้ว่าเราเดินในหุบเขาแห่งความตายก็ตามการปกป้องพระเจ้านะครับติดตามเรามาอยู่ 예, 그리고 특별히 우리 그리스도인은 의인으로 거듭났는데 ยิ่งคริสเตียนเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า 우리가 죄인의 삶이 아닌 의인의 삶을 어떻게 살 수 있는지로 매일매일 인도하고 계십니다. พระองค์ก็นำให้เราว่าเราใช้ชีวิตแบบคนชอบธรรมของพระเจ้ายังไง 예, 세상에서 우리가 어려움을 겪으면서 심한 믿음의 싸움을 할 때도 그분은 우리에게 도움이십니다. ก็บางครั้งมีใครที่ว่าเราก็ตามพระเจ้าก็ช่วยเรา 그러니까 다윗이 깨달은 것은 내가 어떤 상황에 있다 하더라도 내 하나님, 살아계신 하나님 나와 함께 하시다고 말하고 있는 것입니다. สิ่งที่ดาวิดเข้าใจก็คือแม้ว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ตามการทรงนำการดูแลของพระเจ้าติดตามข้าพเจ้ามา 예, 다윗은 하늘에 계신 하나님이 자기를 돕는 것에 대해서 말씀했는데요. ดาวิดนะครับมั่นใจว่าพระเจ้านะครับเหมือนผู้เลี้ยงแกะ 예, 저와 여러분은 그 하나님이 우리 안에 들어와 계십니다. แต่ว่าสมัยดาวิดกับเราต่างกันก็คือพระเจ้านะครับสถิตอยู่กับเราอยู่ 그래서 여러분은 모두 다 안으로부터 도움을 받게 되어 있습니다. จึงพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับเราได้รับการทรงนำของพระเจ้าจากภายใน 예, 예수님은 나를 따라오면 내가 사람 낚는 어부가 되게 해줄 것이다라고 말했습니다. พระเยซูคริสต์ก็บอกว่าติดตามเรามางั้นเราจะให้คุณเป็นคนที่อะไรนะคนที่เนี่ยถ้าติดตามเรามาให้คุณเป็นสาวกของพระเยซูนะครับ 그러니까 제자들이 예수님을 따라갈 때 เพราะฉะนั้นเมื่อสาวกนะครับติดตามพระเยซู 이 คริสต์ไป 제자들이 변한다는 거죠. ก็สาวกก็ค่อยๆเปลี่ยนไป 예, 변화해서 사람을 낚는 어부가 되도록 만들어준다는 거죠. เพื่อเขาได้เป็นสาวกที่สมบูรณ์นะครับ 예, เราก็นำพวกเขาไป 우리도 거듭난 이후에 주님을 따라갑니다. หลังจากเราได้บังเกิดใหม่ก็ตามคนที่อยู่ที่นี่ก็ติดตามพระองค์ไปเช่นกัน 그래서 우리도 매일매일 변모하는 것입니다. จึงเมื่อติดตามพระองค์นะครับทุกๆวันเราก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ 예, 두 개를 알아야 된다 그랬죠. เราควรจะเข้าใจต้องสองเรื่องนี้นะครับ 첫째는 자기가 누구인지 아는 지식입니다. ที่หนึ่งต้องรู้ว่าตัวเองเป็นใคร 말씀에 지속적으로 하나님의 말씀에 의지하는 것을 말하죠. ไม่ความว่าเราต้องพึ่งพิงกับพระวจนะของพระเจ้า 이것 때문에 우리가 매일 고백 기도를 합니다. เช่นเราก็สารภาพพระคำของพระเจ้า 예, 그리스도 안에서 내가 누구인지 무엇을 할 수 있는지 무엇을 가지고 있는지를 우리가 고백합니다. เราเป็นใครเราทำอะไรได้ในพระเยซูเราไปจะไปแค่ไหนได้ในพระเยซู 예, 또 하나는 성령님이 우리 안에 거주하신다는 사실을 인식하는 것입니다. อีกเรื่องหนึ่งนะครับลึกถึงพระวิญญาณที่ทรงประชวรอยู่ในเรา 예, 성령님과 늘 교통하는 것이죠. ไม่ความว่าต้องสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณ 그러면 그분과 점점 친밀해집니다. งั้นเราก็ใกล้ชิดกับพระวิญญาณมากขึ้น 그리고 그분을 닮아가게 되죠. ถ้าใกล้ชิดกับพระองค์นะครับเราก็เหมือนเขามากขึ้น 예, 지난번에 말씀드렸듯이 그 성령님이 우리 안에 들어올 때 많은 좋지 않은 것들, 마치 바퀴벌레와 같은 것들을 발견하게 됩니다. เหมือนอธิบายเมื่อวันนะครับเมื่อพระวิญญาณเข้ามาแล้วนะครับพระองค์ก็ช่วยจัดการเหมือนแมลงสาบใน 예, เรา 우리 속 사람 안에 있는 그런 것들은 우리 삶에 도움이 되는 것이 아니기 때문에 성령님이 우리를 인도하시면서 그런 것들을 제거하시는 일을 시작하십니다. ก็มีอะไรที่สกปรกในชีวิตนะครับพระองค์ก็เปิดเผยให้เรา เพราะว่ามันไม่ช่วยเราอยู่แล้ว จึงพระองค์จะช่วยเรา 그렇게 진행되는 과정을 우리가 성장이라고 합니다. อันนี้เรียกว่าการเติบโตฝ่ายวิญญาณ 예, 성장해야만 삶이 변하는 것입니다. เพราะว่าถ้ามีการเติบโตนะครับชีวิตก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ 예, 주님과 교통하면서 성장하다 보면 그분과 파트너가 되게 됩니다. ยิ่งเราใช้เวลากับพระเจ้าและเติบโตนะครับงั้นเราสันติสุขกับพระเจ้าตลอดเวลา 예, 하나님이 그리스도 안에서 이런 일을 하셨고 나는 그것을 이렇게 받아들이고 ก็สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำมาเราก็ยอมรับเรื่องนี้ในชีวิต 예, 교제하다 보면 서로
파트너가 되는 แล้ว 것이죠. ก็เราก็ยอมรับเรื่องนี้แล้วเรานะครับกลายเป็นหุ้นส่วนของพระเจ้า 우리가 거기서 더 전진해서 발전할 때 하나님 우리한테 더 많은 것을 맡깁니다. ยิ่งเราก้าวไปมากกว่านั้นนะครับพระองค์ก็ฝากใจมากกว่านั้นด้วย 예, 그러니까 우리가 있는 그대로 지금 상태에서 더 좋은 일을 하려고 애쓸 필요가 없습니다. เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพยายามว่าต้องทำได้ดีกว่านี้ 예, 저는 학교를 운영하고 있고 우리가 조그만 이렇게 미니스트리 가지고 있다 해도 그럼- 늘 일꾼이 필요로 합니다. 네. 일꾼이 필요로 어. 합니다. ขอโทษนะครับเอาแม้ว่าดิฉันนะครับมีพันธกิจที่เล็กน้อย แต่ว่าเราก็ต้องการผู้รับใช้ที่ช่วยเรื่องการรับพันธกิจต่าง 예, ๆนะครับ 어떤 사람은 왜 나에게 일을 안 시켜주는가 생각할지 모르겠습니다. บางคนก็บางคนก็คงสงสัยก็ได้ทำไมไม่ฝากงานให้ผม 그러나 정말 저는 맡길 수만 있으면 모든 일을 다 맡기고 싶어요. แต่ยังไงก็ตามเท่าที่ผมอยากจะฝากงานให้คนอื่นนะครับผมก็อยากจะฝากให้เต็มที่ 예, 지금 제가 하고 있는 성경 학교에서도 지금 맡길 수 있는 과목들을 사람들에게 맡기고 있습니다. ก็สำหรับวิชาที่ผมสอนในโรงเรียนเจเมก็ตามดิฉันก็อยากจะฝากให้มาก 예, 제가 어떤 사람에게 무엇을 못 맡기는 것은 그분이 준비가 안 됐기 때문입니다. แต่ถ้ามีใครที่ดิฉันฝากไม่ได้ไม่ความว่าเขายังไม่พร้อม 저는 작은 사역을 하고 있어도 이런데 하나님은 얼마나 더 하실까요? แม้ว่าดิฉันมีพันธกิจเล็กน้อยก็แบบนี้ แต่ว่าสำหรับจิตใจของพระเจ้าล่ะ 여러분이 하나님께 쓰임을 받고 싶다면 ถ้าคุณอยากให้พระเจ้าใช้คุณไหมครับ 여러분이 변화해야 되는 것입니다. งั้นคุณต้องได้รับการเปลี่ยนใหม่ 예, 이렇게 주님과 동행하는 삶 가운데 말씀 가운데서 성령을 통해서 변모하게 됩니다. เพราะฉะนั้นเราได้รับการเปลี่ยนใหม่จากพระวจนะและพระวิญญาณในชีวิ 예, ต 이런 과정에서 여러분의 성품은 변하게 됩니다. ถ้าเรากำลังเราเดินไปกับพระเจ้าอย่างนั้นนะครับงั้นเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ 여러분이 성품이 다른 사람과 관계에 많은 문제가 된다면 하나님은 여러분을 크게 쓰실 수가 없습니다. ถ้านิสัยของเรานะครับมันชนกับคนอื่นตลอดเวลางั้นพระเจ้าก็ใช้เราได้แค่นิดเดียวเอง 그러니까 하나님께서는 성령을 통해서 여러분을 계속 만들어 가실 것입니다. จึงพระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณให้เราเพื่อเปิดเผยให้เรา 여러분 안에 계신 성령님은 여러분을 가르쳐 주시고 พระวิญญาณที่อยู่ในเราสอนเรา 훈련시켜 주시고 และให้เราฝึกอบรม 인도하십니다. และนำเราไป 그래서 오늘은 우리가 성령님이 하시는 일에 대해서 잠시 나누도록 เพ 하겠습니다. ราะฉะนั้นวันนี้นะครับแนะนำการงานของพระวิญญาณใน 예, เราครับ 요한복음 14장 26절 우리가 같이 읽어볼까요? เราจะอ่านโยมบทที่ 14 ข้อที่ 6 ด้วยกันนะครับโยมบทที่ 4 ข้อที่ 6 นะครับโอเค1 2 3พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทั้งนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาถังเราเอเมน 예, 여기 성령님을 보내주신다고 말씀하셨어요. ที่ 14장 26절 요한복음 รวม14장 26절 26ขอโทษนะครับบทที่ 14 ข้อที่ 26 นะครับข้อที่ 26 นะครับโยนบทที่ 6 ข้อที่ 26 นะครับ1 2 3แด่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงฉายมาในนามของเรานั้นจะทรงสอนพวกท่านทุกสิ่งและจะทำให้ระลึกถึงทุกสิ่งที่เรากับท่านแล้ว 아멘. อาเมน 예, 예, 성령님을 보내주신다고 약속하셨죠. พระเยซูพระองค์สัญญาว่าประทานพระวิญญาณให้เรา 예, 예수님은 제자들과 같이 사역을 하시다가 이제 떠나게 되었습니다. ถึงเวลาที่พระองค์ต้องขึ้นไปสวรรค์นะครับ 예, 제자들로서는 예수님을 계속 의지하고 살아가다가 이제 예수님이 떠나는 그런 마당이 됐습니다. ก็สำหรับด้านสาวกนะครับคือเขาอยู่กับพระเยซูตลอดเวลาถึงเวลาที่เขาต้องห่างจากพระเยซูคริสต์ 예, 그래서 예수님은 내가 너희를 고아와 같이 버려두지 않겠다고 말씀하셨습니다. พระองค์ก็บอกว่าพระองค์จะไม่ทิ้งให้พวกท่านเป็นเด็กกำพร้า 예, 고아와 같이 버려두지 않는다고 말한 것은 우리가 주님의 성령의 도우심이 없이는 고아와 같이 살 수밖에 없다는 것이죠. ไม่ความว่าถ้าเราไม่มีความช่วยเหลือของพระวิญญาณนะครับเราใช้ชีวิตแบบเด็กใช้ชีวิตแบบเด็กกำพร้าแน่ 예, 고아는 모든 것을 자기가 책임져야만 합니다. เด็กกำพร้านะครับเขาต้องรับผิดชอบทุกสิ่ง 나를 보호해주거나 나를 인도해줄 아무도 없는 것이죠. ไม่มีพ่อแม่ที่ปกป้องเขา 근데 예수님은 내가 고아와 같이
너희를 버려두지 않고 내가 다시 올 것이다 말씀하셨습니다. แต่พระเยซูบอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งท่านไม่ให้เด็กกำพร้าเราจะมาหาคุณ 예, 그리고 다시 오셨습니다. และพระองค์นะครับมาหาเราอีกจริง 예, 성령님으로 다시 오셨죠. ๆก็เอาพระวิญญาณมาให้เรา 오늘 성경 구절을 보니까 여기 유로자인 성령님을 보내주신다고 약속하셨고요. และสำหรับข้อพระคัมภีร์นี้นะครับจะบอกว่าพระองค์จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ช่วยเรา 그가 너에게 모든 것을 가르쳐 주신다고 했습니다. และพระวิญญาณจะสอนทุกสิ่งแก่เรา 저는 성령을 받기 전까지 제가 말씀을 배웠지만 하나님의 말씀을 깨달을 수 없었습니다. แม้ว่าดิฉันนะครับอ่านพระคัมภีร์ก็ตามเมื่อพระวิญญาณไม่ช่วยดิฉันเองก็ไม่เข้าใจเรื่องพระคำของพระ 예, เจ้า 머리로는 다 이해가 되는데 하나도 믿어지지 않는 것입니다. สมองนะครับเข้าใจและรู้ว่ามีเรื่องไหน แต่ว่าจิตใจนะครับเชื่อมันไม่ได้ 그렇지만 제가 성령을 받았을 때 정말 놀라운 일이 벌어졌습니다. แต่เมื่อดิฉันได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับมีเรื่องอัศจรรย์ก่อขึ้นในฉัน 예, 성경 말씀이 막 깨달아지는 것이죠. เพราะว่าเริ่มเข้าใจพระวจนะจริง 그렇게 지루하던 말씀이 너무 꿀같이 달아졌습니다. ๆ เป็นพระวจนะที่เบื่อมากก็สนุกมาก 예, 누가복음 24장에 보면 엠마오로 가는 제자들의 이야기가 나옵니다. สำหรับลูกานะครับพูดถึงเรื่องสาวกที่กำลังไปเอมเมานะครับ 예, 예수님이 십자가에서 죽으신 후에 그들은 실망하여서 떠나고 있었습니다. หลังจากพระเยซูตายบนไม้กางเขนแล้วนะครับสาวกของพระองค์ก็เสียใจและกำลังไปเอมเมาอยู่ 예, 부활하신 예수님이 나타나셨지만 그들은 알아보지 못했습니다. ช่วงนั้นนะครับพระเยซูคริสต์ก็พื้นจากความตายและเดินด้วยกับสาวกที่กำลังไปเดินทาง 예, 단지 그들이 느꼈던 것은 그 예수님이 부활하신 예수님이 말씀을 풀어질 때 가슴이 뜨거움을 느꼈습니다. แต่ช่วงนั้นสาวกนะครับไม่เข้าใจว่าเขาเป็นพระเยซู ครับ แต่เมื่อพระเยซูสอนพระคัมภีร์เขาเพิ่งเข้าใจว่าเขาเป็นพระเยซู 예, 그러나 그들의 머리는 돌아가신 예수님을 보았기 때문에 그분이 살아나셨다고 믿을 수가 없었습니다. สำหรับพวกเขานะครับเชื่อพระเยซูคริสต์ที่กำลังบอกกับพระเยซูบอกกับพวกเขาไม่ได้เพราะในสมองเขานะครับเขาจำได้ว่าพระองค์ตายบนไม้กางเขน 예, มา 부활하신 주님이 나타나셔서 함께 가고 있는데도 알아볼 수가 없었습니다. แม้ว่าพวกเขาเดินด้วยกับพระเยซูแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นพระเยซูด้วย 예, 그러나 여러분이 알다시피 예수님과 함께 식사하려고 예수님께서 떡을 축사하실 때에 그들의 눈이 밝아졌습니다. แต่ว่าหลังจากพระเยซูสอนพระคัมภีร์เสร็จแล้วเมื่อวางมืออธิษฐานต่อขนมปังและหักขนมปังกันที่นี่เขียนว่าพระวิญญาณเปิดเผยตาของพวกเขา 그때야 비로소 예수님을 알아볼 수 있었습니다. จากนั้นแหละพวกเขาเห็นว่าเขาเป็นพระเยซู 그래서 그들은 다시 예루살렘으로 돌아가기 시작했습니다. 어때? 그들은 다시 예루살렘으로 돌아갔습니다. แล้วก็หลังจากนั้นไปพวกเขาก็กลับกรุงเยรูซาเล็ม 예, 그들이 성령께서 역사하실 때만이 부활하신 예수님을 발견할 수 있었던 것이죠. ไม่ความว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยสาวกพวกเขาพบกับพระเยซู 아무도 성령으로 아니하고는 하나님의 말씀을 깨달을 수 없습니다. ถ้าไม่มีพระวิญญาณช่วยเขาไม่สามารถเข้าใจพระวจนะได้ 근데 말씀뿐만이 아니라 바로 성령님께서 모든 것을 가르쳐 주신다고 말하고 있습니다. แต่พระคัมภีร์วันนี้บอกว่าพระวิญญาณจะสอนทุกสิ่ง 예, 여기서 모든 것이라는 건 그야말로 모든 것입니다. สอนทุกสิ่งไม่ความว่าทุกสิ่งจริง 예, 성경에 관한 것뿐만이 아니라 ๆ ไม่ใช่เรื่องแต่พระคัมภีร์ 여러분의 삶에 대한 모든 것도 알려주신다고 ทุก 말하고 เรื่ 있습니다. องในชีวิตก็พระวิญญาณจะเปิดเผยได้ 그리고 여러분이 말씀이 생각나게 하신다고 말했습니다. แล้วก็พระคัมภีร์ก็บอกว่าให้เราลึกถึงพระวจนะของพระเจ้าด้วย 여러분 안에 있는 불신앙이 녹아져 내리고 ก็ความเชื่อการไม่เชื่อพระวจนะก็ลบสลาย 예, 믿지 못하던 것을 믿게 되는 มี 것입니다. อะไรที่เชื่อไม่ได้ก็เชื่อได้ 예, 성령님은 우리에게 말씀을 깨닫게 하십니다. นี่เป็นหน้าที่พระวิญญาณที่ทำให้เราเข้าใจพระวจนะ 그리고 성령님은 우리를 의의 길로 인도하십니다. และหน้าที่พระวิญญาณก็คือนำเราทางแห่งความชอบธรรม 예, 우리가 거듭나기 전에는 죄인으로 살았습니다. ก่อนที่เรายังไม่รู้จักพระเจ้าเราเป็นขนบาป 예, 죄인의 것에 익숙하죠. เรานะครับชินกับเรื่องของขนบาป 예, 모든 상황들의 죄인으로서의 반응들이 나옵니다. เมื่อเราเจอแต่ละกรณีต่างๆนะครับเราก็ตอบสนองแบบของคนบาป 그러나 지금 우리 속사람은 의로워졌습니다. แต่ว่าภายในเรานะครับได้รับการบริสุทธิ์แล้ว 이제 의롭게 사는 것이 마땅하겠죠? และเราควรจะใช้ชีวิตแบบคนชอบ 그래서 ธรรม 성령님은 하나하나 우리가 의의 길로 나아갈 수 있도록 인도해 주시는 분입니다. จึงหน้าที่พระวิญญาณก็คือนำเราไปทางความชอบธรรมในชีวิ 예, ต 시편 23편 3절에 말했습니다. สดุดี123ก็บอกว่า 우리 영혼을 구원하시고 그의 이름을 위하여 우리를 의의 길로 인도하시는도다. นำเราไปสู่ทางแห่งความชอบธรรม
ในสดุดีเขียนไว้ 예, 우리를 의의 길로 인도하십니다. เขาเป็นผู้นำที่นำเราทางแห่งความชอบธรรม 예, 사람이 거듭난 후에 점점 의로운 행동이 나오는 것은 당연한 일입니다. หลังจากเราได้บังเกิดใหม่แล้ว เราปฏิบัติตามทางแห่งความชอบธรรมนี่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง 예, 하나님께서 예전에는 우리가 죄인으로 행동하면서 아무렇지도 않았던 것들에 대해서 เอ่อตอนที่เรายังเป็นขนบาปเราทำบาปก็ช่วงนั้นรู้สึกไม่เป็นอะไรก็ตาม 깨닫게 해주시고 교정해 주십니다. หลังจากเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราอึดอัดกับเรื่องนี้นี่เป็นการหน้าที่ของพระวิญ 예, ญาณ 우리는 그렇게 변해가는 것입니다. เราค่อยๆได้รับการเปลี่ยนจาก 예, พระวิญญาณอ 요한복음 ย่างนั้น 16장 8절 같이 읽어볼까요? เราจะอ่านยอห์น10 章 16장, 요한복음 16장 ยอห์น 8절. บทที่6ข้อที่8นะครับยอห์นบทที่16ข้อที่8 เนี่ย อ่านด้วยกันนะครับ1 2 3เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงทำให้โลกรู้แจ้งในเรื่องความบาปความชอบธรรมและความพินาศเอเมน 예, 성령이 오시면 죄에 대해서, 의에 대해서, 심판에 대해서 책망하시라고 말했습니다. ถ้าพระวิญญาณเสด็จมานะครับพระวิญญาณจะพิพากษาเรื่องเกี่ยวกับความบาปความชอบธรรมและการพิพากษา 태국 성경에는 책망이라고 되어 있나요? 심판이라고 되어 있습니다. 심판에 대하여, 네네. 죄에 대하여, 의에 의에 대하여, 대하여? 심판에 대하여. 뭐 하라고 되어 있어요? 심판에 대하여 예, 알려주시리라라고 되어 있습니다. 알려주신다고 되어 네네네. 있어요? 태국 성경이 한국 성경보다 훨씬 좋습니다. สำหรับฉบับไทยนะครับข้อนี้แปลถูกกว่าฉบับเกาหลีนะครับ 예, 한국 성경은 죄에 대하여, 의에 대하여, 심판에 대하여 야단치신다고 되어 있어요. 책망하신다고. สำหรับฉบับเกาหลีนะครับไม่ใช่บอกว่าพระวิญญาณพระวิญญาณรู้แจ้งในเรื่องความบาปความชอบธรรมความพิพากษาใช่ไหมครับแต่ว่าฉบับเกาหลีแปลว่าพระองค์จะโทษความบาปความชอบธรรมการพิพากษาแปลแบบนี้ 그런데 성령님은 우리를 책망하시는 분은 아닙니다. แต่หน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์คือไม่ใช่โทษเรานะครับ 예, 성령님은 우리 안에서 긍정적인 사역을 하시는 분이에요. หน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับคือบวกกับชีวิตเรา 예, 부정적으로 야단치고 꾸짖고 하시는 분이 아닙니다. พระวิญญาณไม่ว่าไม่โทษ 여기서 한국 성경에 책망이라고 번역된 것은 ก็เลยฉบับเกาหลีนะครับเขียนว่าโทษนะครับ 영어로는 convict라고 돼 있는데요. convict. 예. สำหรับภาษาอังกฤษใช้คำว่า convict นะครับ 이 convict라는 것은 우리에게 빛을 비추어서 깨닫게 해서 하는 긍정적인 사역을 말합니다. convict แปลว่าเปิดเผยครับเปิดเผยเป็นคำศัพท์ที่บวกไม่ใช่คำศัพท์แง่ลบหรือโทษใครนะครับ 예, 비춰주시기 때문에 어떤 것에 대해서 설득되어지는 걸 말합니다. พระองค์เปิดเผยแล้วเราเข้าใจมันได้ 예, 요한복음 16장 바로 그 9절에 보면 죄에 대하여라면 그들이 나를 믿지 않기 때문이요라고 얘기했습니다. ถ้าเราอ่านข้อที่9นะครับเขียนว่าในเรื่องความบาปนั้นคือเพราะพวกเขาไม่วางใจในเรา 예, 죄에 대해서는 죄를 짓는 걸 책망하는 것이 아니라 그들이 나를 믿지 않는 것이 죄라는 걸 가르쳐 준다는 것이죠. ก็พระวิญญาณก็หน้าที่พระวิญญาณก็คือความบาปคืออะไรความบาปคือไม่เชื่อพระเจ้าครับ 예, 의에 대하여라면 내가 아버지께로 가므로 너희가 나를 다시는 보지 못하리 때문이요라고 얘기했습니다. ถ้าเรื่องความชอบธรรมนั้นคือเพราะเราไปหาพระบิดาและพวกท่านจะไม่เห็นเราอีก 예수님이 우리 죄를 지고 모든 값을 치르고 아버지께로 가셨기 때문에 우리는 의인이 되었다는 것입니다. ไม่ความว่าเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะว่าพระองค์แบกความบาปของเราทั้งสิ้น 예, 그것을 성령께서 깨닫게 해준다는 것입니다. นี่เป็นหน้าที่พระวิญญาณที่ให้เข้าใจเรื่อง 예, นี้ 11절에 심판에 대하여라면 이 세상 통치자가 심판을 받았기 때문이라. แล้วข้อที่11นะครับในเรื่องการพิพากษานั้นคือเพราะผู้ปกครองนี้ถูกพิพากษาแล้ว 예, 이 세상 통치자인 마귀가 이미 심판을 받았다는 것을 우리에게 깨닫게 해준다는 것입니다. หน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือให้เราเข้าใจว่าผู้ครอบครองแผ่นดินโลกนี้คือพยามารเขาถูกทำลายแล้วจากพระ 예, เยซู 그래서 그분이 우리 안에 사시는 일은 죄를 책망하시는 것이 아니라 เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระวิญญาณก็คือไม่ใช่โทษเรา 우리 안에 믿음 시스템을 세워주셔서 แต่หน้าที่พระวิญญาณนะครับเสริมสร้างระบบความคิดของความเชื่อในผู้เชื่อ 우리가 변화되어서 생명을 경험할 수 있게 해주시는 것입니다. เพื่อเราประสบการณ์ชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ 예, 마치 불을 켜줘서 보게 해주듯이 เหมือนพระเจ้า
เปิดไฟแล้วเราจะเห็นข้างหน้าได้ 그런 사역을 성령님께서 우리 안에서 하십니다. นี่เป็นการรับใช้ของพระวิญญาณที่อยู่ในเรา 예, 예수님이 오신 목적도 여러분이 보셨죠? เราก็เมื่อคืนนะครับได้ยินเป้าหมายชีวิตพระเยซูที่มาบนโลกนี้ 인간의 삶에 너무 좋지 않은 열매들이 많이 맺어졌습니다. ก็ในชีวิตมนุษย์นะครับมีผลแห่งความบา 예, ปมาก 죄를 ไป 지었기 มา 때문에 เราทำบาป 죄인이 되었기 때문에 เราได้เป็นคนบาป 예, 질병과 가난과 영적 죽음 이런 것들이 왔습니다. จึงโรคภัยไข้เจ็บและความสับเช่งและความอ่อนแอเข้ามาในโลก 예, 근데 예수님이 오셔서 잘못된 과일을 따신 게 아니라 그분은 뿌리를 바꿔버리셨습니다. แต่เมื่อพระเยซูเสด็จมานะครับพระองค์ไม่ใช่ตัดผลที่เสียแต่พระองค์นะครับไม่ใช่ตัดผลเสียแต่ว่าเปลี่ยนรากตั้งแต่รากต้นครับ 이것이 하나님의 해결책이십니다. นี่เป็นคำตอบของพระเจ้า 하나님은 우리 안에 역사하시면서 พระเจ้านะครับทำงานในเรา 우리 안에 있는 새로운 생명을 드러내 주시는 일을 하는 것입니다. เพื่อให้สำแดงชีวิตใหม่ที่อยู่ข้างในเราสำแดงออกจากชีวิตเรา 예, 우리가 그 어제 읽었듯이 예, 사도행전 1장 8절에 우리에게 성령을 받으면 능력을 받는다고 말했습니다. อย่างที่เมื่อวานเราเรียนรู้นะครับถ้าเมื่อเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์งั้นเราก็ได้รับฤทธานุภาพของพระเจ้า 예, 우리가 그 능력으로 살아감으로 말미암아 증인되게 하신다고 했습니다. ทำไมให้เรามีฤทธานุภาพเพื่อเราเป็นสักขีพยานของพระเจ้า 예, ที่บนโลกนี้ 성령이 임하시면 너희가 권능을 받고 เมื่อพระวิญญาณแสดงมาเราได้รับการฤทธานุภาพ 증인될 것이다. ได้เป็นสักขีพยานเรา 예, 여러분이 성령을 받았다면 여러분은 능력을 이미 받았습니다. ถ้าคุณได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ความว่าคุณมีฤทธานุภาพของพระเจ้าในวันนี้ 여러분이 남들에게 증인이 될 만한 모든 능력을 여러분이 받았습니다. คุณนะครับมีอำนาจทุกชนิดเพื่อคุณได้เป็นสักขีพยานของพระคริสต์ในโลกนี้ 그뿐 아니라 여러분은 권세도 받았습니다. นอกจากนี้เราได้รับสิทธิอำนาจด้วยเช่นกัน 예, 마가복음 16장 17절로 말합니다. สำหรับมาระโกนะครับบทที่10몇 절 16장 17절. บทที่16ข้อที่17นะครับ 예, 믿는 자에게 이런 표적이 따른다고 말했습니다. ผู้เชื่อไม่สำคัญเหล่านี้ 저희가 귀신을 쫓아내고 เขาจะไล่ขับไล่ผีออก 여러분이 믿는 자라면 귀신 쫓아낼 능력이 있는 것입니다. ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อนะครับคุณมีอำนาจที่สามารถไล่ผีออกได้ 예, 여러분이 믿는 자라면 ถ้าคุณ 새 เป็น 방언을 ผู้ 말할 수 เชื่อ 있습니다. คุณสามารถพูดภาษาพระวิญญาณได้ 예, 여러분이 믿는 자라면 병자를 치유할 수 있습니다. ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อคุณสามารถวางมือรักษาโรคได้ 예, 이것이 바로 우리 안에서 하시는 성령님의 사역입니다. นี่เป็นการรับใช้พระวิญญาณที่อยู่ภายในเรา 그뿐 아니라 성령께서는 우리 안에 있는 그리스도를 일으키십니다. นอกจากนี้นะครับหน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระเยซูคริสต์สำแดงขึ้น 예, ในเรา 갈라디아서 4장 19절에 말합니다. คาลาเดียบทที่4ข้อที่ 예, 19 사도 바울이 그들이 거듭날 때까지 굉장히 그 고통스럽게 기도했다고 말합니다. เปาโลก็อธิษฐานวิงวอนกับพี่น้องที่รับเชื่อพระเยซูก่อนพวกเขารับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ 그들이 거듭난 후에 그들 안에 그리스도의 형상이 다시 이루기까지 그들이 다시 수고하고 해산하는 수고를 한다고 했습니다. เขาบอกว่าจนถึงพระคริสต์ออกมาจากชีวิตพวกเขานะครับเปาโลก็ตั้งใจอย่างมาก 예, 성령님은 우리 안에 있는 그리스도를 일으키십니다. หน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเสริมสร้างลักษณะของพระเยซูคริสต์ขึ้นมาในตัว 예, เรา 성령님은 우리 속사람을 강력하게 하셔서 유혹을 이기게 하십니다. หน้าที่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับให้เราชนะจากความโลภต่าง 예, 성령님은 우리 안에서 우리가 힘들고 어려운 일을 겪을 때에도 하나님이 우리를 떠나지 않고 버리지 않는다는 안위를 주시는 일도 하십니다. ๆหน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับให้เรามีความมั่นใจว่าเมื่อเราเจอทรยศต่างๆนะครับให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับ 예, เราอยู่ 우리 각자에게 들어오신 성령님은 우리 삶을 조명하시면서 하나하나 고쳐가시는 ไม่ 것입니다. ความว่าพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานะครับค่อยๆเปิดเผยให้เราเพื่อเรามีความมั่นใจในพระเจ้า 여러분과 관계된 모든 것을 치료하십니다. ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรานะครับพระองค์จะช่วย 예, 시편 138편 8절을 같이 읽어볼까요? เราจะอ่านเพก30 8편 8절. เราจะอ่านสดุดี138นะครับเราจะอ่านข้อพระคัมภีร์สดุดี138นะครับแต่เพก38 8편 8절. 8절 예. 네. ข้อที่8นะครับสดุดี138 138ข้อ8โอเคผมจะช่วยอ่านนะครับ อยู่ใน PowerPoint นะครับ โอเคอ่านด้วยกันนะครับ พระยาเวห์จะทรงให้
พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ เพื่อข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจขออย่าทรงละทิ้งผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์เอเม 예, น 정말 놀라운 말이 아닌가요? อันนี้เป็นข้อประกันที่ยิ่งใหญ่มาก 주께서는 나와 관련된 모든 것을 완전하게 하신다고 했습니다. ที่นี่ก็เขียนว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ พระองค์จะให้สมบูรณ์แบบ 여러분이 다윗 왕의 삶을 바라볼 때 เมื่อเรามองชีวิตดาวิด 다윗은 왕으로서 기름 부음 받은 후에도 사울에게 쫓겨다니면서 10년이라는 고난의 세월을 지냈습니다. แม้ว่าดาวิดนะครับเขาได้รับการเจิมเพื่อเขาได้เป็นกษัตริย์นะครับ แต่เขาก็อยู่ในธุรกันดาร10 ปีมาก่อนเป็นกษัตริย์นะครับ 예, 10년 동안 매일매일 사울 왕에게 쫓겨다니면서 자기가 겨우겨우 살아남았습니다. เขาทั้ง10 ปีที่เขาอยู่ในธุรกันดารนะครับเขาหนีออกจากกษัตริย์ของเขาชื่อว่าซาอูลนะครับ 그때 다윗과 함께한 사람들은 빚진 자들, 빚지고 도망온 사람, 범죄하고 도망온 그런 사람들이었습니다. แต่ส่วนใหญ่คนที่หนีด้วยกับดาวิดนะครับเขาเป็นคนบาปคนที่เคยอยู่ในคุกหรือคนที่ทำลายประเทศที่นั่นมา 그러나 사울은 군대를 가지고 쫓아왔죠. แต่ว่าซาอูลนะครับตามดาวิดมาเขาก็พากองทัพใหญ่มาหาดาวิ 네, ด 우리가 성경을 읽어보면 10년 동안 다윗이 얼마나 쫓겨다니면서 고생했는지를 볼 수 있습니다. ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์นะครับเรารู้ว่าช่วงที่ดาวิดหนีจากกษัตริย์ซาอูลนะครับเขาทรมานมากแค่ไหน 하나님께서는 이미 다윗을 왕으로 기름 부으셨음에도 불구하고 10년 동안 그런 고난의 세월을 지내야 했습니다. แม้ว่าพระเจ้าให้ดาวิดได้รับการเจิมก็ตามหลังจากนั้นก็ทั้ง10 ปีเขาต้องออกจากประเทศของเขาหนีออกจากกษัตริย์ของเขา 매일매일 하나님을 의지하면서 다윗은 하나님이 사람으로 변모돼 갔습니다. ในธุรกันดารนะครับเขาก็วางใจกับพระเจ้าและค่อยๆชีวิตและความคิดเขาเปลี่ยนเหมือนพระเจ้ามากขึ้น 매일매일 죽음의 고비를 같이 넘기면서 같이 왔던 사람들도 변모되기 시작했습니다. ทุกๆวันเขาเจอเรื่องแง่ลบต่างๆนะครับก็พระเจ้าก็ช่วยเขามาจึงความเชื่อและทางคนที่ติดตามเขานะครับจะเจริญขึ้น 예, 그런 고난의 10년의 세월을 산 후에 그들은 하나님께서 이제 왕의 자리로 옮기십니다. ทั้ง10 ปีเขาผ่านเรื่องนั้นแล้วพระเจ้าให้เขาเข้าไปเป็นกษัตริย์จริง 10년 전과 지금 10년 후에 어떤 변화가 있었을까요? ก่อน10 ปีกับหลัง10 ปีแตกต่างกันยังไงครับ 예, 10년 후에 다윗은 하나님을 의지하는 사람이 ห 됐습니다. ลัง10 ปีหน้าเขากลายเป็นคนที่วางใจพระเจ้า 예, 죽음의 문턱에서도 구하시는 하나님의 신실하심을 알게 됐습니다. เขามั่นใจว่าความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเป็นยังไงในช่วงที่เขาเกือบตาย 그래서 이제 다윗은 비로소 큰 왕국을 소유할 수 있는 왕의 자질을 갖추게 된 것입니다. หลังจากใช้เวลาด้วยกับพระเจ้า10 ปีแล้วเขามีความสามารถและเขาเชื่อพระเจ้าเพื่อเขาครอบครองแผ่นดินของเขา 예, 다윗은 그렇게 쫓겨다니면서 사울을 원망했을 수도 있겠습니다. คงเมื่อดาวิดนะครับหนีออกจากกษัตริย์ของตัวเอง 예, 환경을 보고 환경을 원망하는 คง 것이죠. เขาโทษสถานการณ์โทษกษัตริย์ของเขาได้ 그러나 하나님의 계획은 다윗을 변모시키는 것이고 แต่ว่าแผนการของพระเจ้าคือให้ดาวิดเปลี่ยน 그가 비로소 준비됐을 때 그 왕국을 다윗에게 주었습니다. แล้วก็เมื่อไรที่ดาวิดพร้อมนะครับพระองค์ให้แผ่นดินนั้นแก่ดา 예, วิ 우리 ด 삶에도 마찬가지입니다. ชีวิตเราก็เช่นกัน 예, 여러분이 지금 통과하고 있는 일이 있다고 볼 때에 แม้ว่าคุณผ่านอะไรอยู่ในช่วงนี้ 예, 여러분은 왜 이런 어려움이 끝나지 않나 생각할지도 모르겠습니다. คงบางคนก็สงสัยว่าทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ 저는 그 어려움이 빨리 끝나는 것을 알고 있습니다. 네. 저는 그 어려움을 빨리 끝내는 방법을 알고 있습니다. แต่ดิฉันนะครับรู้วิธีการให้เรื่องที่คุณทรมานจบได้เร็วๆนี้ 예, 어떤 상황에서 사람을 원망하지 말고 อย่าโทษคนอื่น 환경을 탓하지 말고 อย่าว่าสถานการณ์ 하나님 말씀 앞에서 ต้องยืนอยู่หน้าพระวจนะของพระ 예, เจ้า 하나님이 보시기 합당한 자로 되기를 선택하는 것입니다. แค่เราตัดสินใจว่าเราปรับตัวเองหน้าพระวจนะของพระเจ้าก็เพียงพอ 예, 하나님은 여러분에게 더 큰 것을 주시기 위해서 เพื่อพระเจ้าให้สิ่งที่ดีกว่า 지금 만들어가고 계시는 พ 중입니다. ระเจ้ากำลังเสริมสร้างเราอยู่ 예, 저도
젊은 나이 어릴 때는 하나님께서 나를 많이 사용해 주시길 기대했습니다. เมื่อดิฉันอายุยังไม่มาก ดิฉันเองก็อยากให้พระเจ้าใช้ดิฉัน 또 เต็ม 저를 ที่ 사용해 달라고 기도했습니다. ดิฉันก็อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าขอให้ใช้ดิฉันเต็มที่ 그러나 시간이 많이 지난 후에 저는 깨닫게 되었습니다. แต่ว่าหลายพันปีผ่านมาแล้วนะครับดิฉันเข้าใจว่า 하나님께서 나를 쓰시고 싶지 않아서 안 쓰시는 것이 아니라 พระเจ้าไม่ใช่ไม่อยากจะใช้ดิฉัน 나를 만들어가고 계시구나라는 깨닫게 되었습니다. แต่เข้าใจแล้วว่าพระเจ้ากำลังเสริมสร้างดิฉันอยู่ 그래서 여러분이 오늘이란 날에 네. 여러분이 오늘이란 날에 마주한 일에 대해서 แต่ละวันที่พี่น้องแต่ละคนเผชิญแต่ละวัน 하나님 말씀 안에서 바른 것을 선택하고 여러분이 나아간다면 여러분의 미래는 아주 밝습니다. ถ้าเราตัดสินใจตามพระคำมองด้วยกับพระคำงั้นอนาคตของคุณนะครับสดใสมากครับ 예, 하나님이 여러분이 통과하고 있는 어려움을 모르지 않습니다. พระเจ้ารู้ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ 그러나 하나님께서 우리를 만들어가고 계신 중입니다. แต่แน่นอนพระเจ้ากำลังเสริมสร้างชีวิตคุณอยู่ 예, 성령님은 우리와 관련된 모든 것을 완전하게 하십니다. นี่เป็นหน้าที่พระวิญญาณที่ให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบ 예, 마치 데이브 로보스님 말씀하셨던 것 같이 그 안에 있는 없어야 될 것들, 바퀴같이 없어야 될 것들을 하나하나 없애시는 เห 것이죠. มือนอาจารย์เดวิดโรบอสันนะครับบอกเมื่อวานนะครับ ก็มีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา ก็พระองค์จะเปิดเผยให้ค่อยๆแก้ไขแต่ละเรื่อง 우리 한번 เรา 고백하겠습니다. พูดตามหน่อยครับ 성령님께서는 พระวิญญาณบริสุทธิ์ 나와 관련된 모든 것을 완전하게 하십니다. ช่วยเสริมสร้างทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเรา 다시 한번 합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 성령님께서는 พระวิญญาณบริสุทธิ์ 나와 관련된 모든 것을 ช่วยเสริมสร้าง 완전하게 하십니다. ทุกสิ่ง 자, 다시 한번 하겠습니다. พูดอีกหนึ่งรอบนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령님께서는 พระวิญญาณบริสุทธิ์ 나와 관련된 모든 것을 완전하게 하십니다. เสริมสร้างทุกสิ่งที่เกี่ยวกับฉัน 예, 하나님은 우리를 버리시거나 떠나시는 분이 아니십니다. พระเจ้านะครับไม่มีแปลนที่ทิ้งเราหรือโทษเรา 예, 여러분을 인치시기 위해서 여러분 안에 들어와 계시거든요. เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับประทับตราไว้ในเรา 그분은 여러분을 절대 떠나지 않으십니다. เขาไม่ทอดทิ้งคุณไม่ออกจากคุณ 예, 때로 우리가 어려움을 겪을 때 그분이 멀리 계신 것 같이 느끼지만 บางครั้งเราเจอปัญหาแล้วรู้สึกว่าพระเจ้าห่างไกลจากเรา 그런 과정 가운데도 그분의 위로는 여러분 안에 있습니다. แต่รู้ไหมครับการสนับสนุนของพระเจ้านะครับไม่ 그 เค 밖에 ยไปไหน 성령님이 하시는 일이 많이 있죠. เพราะว่านี่เป็นหน้าที่พระวิญญาณ 예, 은사를 나눠주시기도 하고 บางครั้งพระองค์ให้ของประทาน 예, ด้วย 우리 안에 거하시면서 우리 강건하게 해주시기도 เพราะ 하고 บางครั้งเสริมสร้างกำลังใจให้ 예, เรา 성령으로 충만해지게 하시기도 เพ 하고 ราะบางครั้งให้เราเต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณ 예, 영적인 것들 깨닫도록 우리에게 계시해 주시기도 하고 และเปิดเผยให้เราเรื่องไฟวิญญาณเข้าใจ 그분은 살아계셔서 여러분 안에 계십니다. เขานะครับทรงประชนอยู่ในเรา 그 중요한 것은 여러분이 매일매일 그것을 인식하는 것입니다. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องลึกถึงพระวิญญาณที่อยู่ข้างในตัวเอง 예, 여러분의 생각은 그리스도 안에서 내가 누구인지 말씀에 여러분의 정체성에 대해서 고정시키고 ความคิดของตัวเองนะครับต้องตั้งไว้ว่าเราเป็นใครในพระเยซูในชีวิต 매일매일 내 안에서 살아계셔서 역사하시는 그 성령님을 인식하는 것입니다. ทุกๆวันเราลึกถึงพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรา 그런 가운데 여러분은 매일매일 변모하게 됩니다. ถ้าทำอย่างนั้นนะครับเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกๆวัน 여러분 안에 계신 그 성령님은 바로 인격체이십니다. พระวิญญาณที่อยู่ในคุณนะครับเขาเป็นมนุษย์บุคคลเลย 예, 그분은 어떤 물건이 เขา 아니시죠. ไม่ใช่ทรัพย์สิน 성령 역사하신다고 바람도 아니십니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ลม 그분은 ลมพัด 인격이세요. เขาเป็นบุคลิกเขาเป็นคนเอง 예, 인격이라는 것은 생각이 있으시고 เขามีบุคลิกไม่ความว่าเขามีความ 의지가 คิดตัว 있으시고 เองเขามีความตั้งใจตัวเอง 예, 말씀하시고 เขาเป็นคนที่พูด 감정이 있으십니다. เขาเป็นคนที่มีความรู้สึก 여러분이 하나님이 싫어하시는 행동을 할 때 그분은 안에서 상처를 받으시죠. ถ้าเราทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบงั้นเขาก็เสียใจ 그래서 에베소 4장 30절에서는 거룩한 영을 슬프게 하지 말라라고 เพ 말했습니다. ราะฉะนั้นเอเบซับบทที่3ก็เขียนว่าอย่าให้วิญญาณบริสุทธิ์เสียใจ 너희가 구속의 날까지 인치심을 받았다고 말합니다. แล้วก็เขียนต่อไปว่าเราประทับตรา
ผ่านทางพระวิญญาณจนวันสุดท้าย 그분이 안에서 여러분에게 말씀하실 때도 여러분이 그것을 거절하면 그분은 거절당하십니다. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกในตัวเองนะครับถ้าเราปฏิเสธงั้นพระองค์ก็เสียใจ 스테반은 설교하면서 마지막 설교를 하면서 이스라엘 사람들이 하나님의 계획을 거절했다고 말합니다. เมื่อสเตฟานนะครับเขาเทศนาให้กับคนอิสราเอลนะครับคนอิสราเอลปฏิเสธเขา 예, 그래서 우리가 성령님이 말씀하실 때 거절하지 않는 것은 그분을 굉장히 존중하는 일입니다. เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เกียรติพระเจ้านะครับงั้นเมื่อพระวิญญาณพูดนะครับแล้วก็ฟัง 그래서 제가 그 거듭날 때 우리가 어떤 생명을 받았는지 정말 좋은 것들을 말했습니다. ก็เมื่อกี้นะครับผมก็อธิบายว่าคนที่ได้บังเกิดใหม่เนี่ยเขาได้ของขวัญอะไรบ้างจากพระเจ้า 예, 그리스도 안에서 내가 누구인지 무엇을 가지고 있는지 무엇을 할 수 있는지는 정말 어마어마한 진리죠. นี่เป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่มากว่าเราเป็นใครและเราทำอะไรได้ในพระเยซู 그것은 매일매일 우리에게 주어진 진리입니다. นี่เป็นความจริงประจำวันในเรา 그런데 그건 법적으로 주어진 것이죠. นี่เป็นนี่เป็นนี่อันนี้เป็นของเราตามกฎหมาย 이제 여러분이 해야 되는 그걸 실제적으로 드러내는 일입니다. แต่ว่าสิ่งที่เหลือก็คือสิ่งที่พระเจ้าให้มาตามกฎหมายเนี่ยเอาออกมาใช้ 예, 그분이 채찍에 맞음으로 여러분이 나을 길을 예비하셨지만 그건 법적으로 여러분은 치유받은 것입니다. แม้ว่าตามกฎหมายนะครับรอยเคี้ยนของพระเยซูทำให้เราหายดีใช่ไหมครับ 그런데 여러분이 몸이 아플 때 그것을 적용해서 치유를 받는 것은 실제적인 것입니다. แต่ว่าเมื่อคุณป่วยงั้นคุณก็ต้องยึดพระคำของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตนี่เป็นเรื่องของบุคคล 예, 법적으로 여러분은 부유한 자가 되었습니다. เรานะครับตามกฎหมายนะครับเราได้เป็นคนมั่งมี 예, 그리스도 안에서 받은 축복이죠. นี่เป็นพระพรที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ 그런데 여러분이 삶 가운데 지금 돈이 많이 없다면 이제 부유하게 만드는 것은 실제적으로 되어지는 일입니다. แต่ว่าแม้ว่าพระเจ้าทำให้อย่างนั้นก็ตามถ้าเราไม่มีเงินสักบาทงั้นเราก็สิ่งที่เหลือก็คือให้พระคำนั้นเป็นจริงในชีวิตเลือกฝ่ายวิญญาณที่ 예, อยู่โลกที่ 영적 สี่ 영역이 상위 법칙이기 때문에 자연적인 영역으로 영적 영역은 바꿀 수 เพ 없지만 ราะว่ากฎหมายโลกที่สี่นะครับสูงกว่ากฎหมายโลกที่สาม 영적 영역으로 자연적인 영역을 바꿀 수 เพ 있습니다. ราะฉะนั้นเราเอาเรื่องโลกที่สี่มาเปลี่ยนโลกที่สาม 그래서 여러분이 영적 영역에 주어진 것들을 끌어다가 자연적 영역을 변화시키는 เพ 것입니다. ราะฉะนั้นมีอะไรที่เราได้ที่โลกฝ่ายวิญญาณมานะครับมาจากพระเยซูนะครับเราใช้ในโลกที่สามนี้ 여러분이 여러분의 권리를 그리스도 안에서 받은 권리를 여러분이 이해하고 그것을 취하려고 한다면 เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากจะเข้าใจสิทธิ์และอำนาจที่เราได้จากพระเยซูคริสต์นะครับ 예, 성령께서 여러분을 도와주실 것입니다. งั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้เราเข้าใจ 그러나 시작은 여러분이 하셔야 합니다. แต่ว่ายังไงก็ตามพระองค์ช่วยก็เริ่มต้นเนี่ยเราต้องทำเอง 왜냐하면 성령님은 돕는 자시기 เพ 때문입니다. ราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ช่วย 예, 돕는 자라는 것은 ผู้ช่วยไม่ความว่า 예, 우리가 어떤 계획을 가지고 있을 때 그걸 도와주신다는 거죠. เมื่อเรามีแผนการนะครับพระองค์จะช่วยแผนการของเรา 예, ที่ตั้ง 그분이 ไว้ 먼저 시작하지 않으십니다. พระองค์ไม่ใช่ทำก่อน 그러면 어디로 가야 될지 어떻게 알 수 แล้ว 있을까요? เรารู้ได้ยังไงว่าเราต้องทำยังไง 하나님의 말씀 속에서 볼 수 있는 것입니다. เรานะครับมองแผนการนั้นได้จากพระวจนะ 예, 그리스도 안에서 내가 누구인지, เราเป็นใครในพระเย 예, ซู 무엇을 가지고 있는지, 무엇을 할 수 있는지, เรามีอะไรและเราทำอะไรได้ 볼 때 내가 이렇게 사는 것이 마땅하구나 말씀을 통해서 보는 것이죠. เรามองตามพระวจนะแล้วรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบไหน 그러면 여러분이 선택하는 것입니다. เรานะครับสามารถมองภาพนั้นแล้วตัดสินใจชีวิต 내가 ได้ 이렇게 사는 것은 합당하지가 않아. เราใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยไม่ควร 예, 말씀해 보니까 나는 이렇게 사는 것이 마땅해. พระวจนะพูดแบบนี้จึงเราควรใช้ชีวิต 그 แบบ 나는 นั้น 이렇게 살기로 결단한다. ก็เลยตัดสินใจว่าใช้ชีวิตแบบนั้นเล 지금 ย 영적 영역을 말하고 있는 것이죠. เรากำลังพูดถึงเรื่องโลกไฟวิญญาณโลกที่ 그렇게 สี่ 붙들 때 성령께서 자연적 영역이 바뀔 수 있도록 도와주십니다. ถ้าเราตัดสินใจอย่างนั้นนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้เราสามารถเรื่องนี้ใช้ในโลกที่สามได้ 예, 성령님은 우리와 관련된 모든 것을 온전케 하시는 분이십니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคนที่เติมเต็มทุกอย่างเกี่ยวกับเรา 예, 아들의 형상을 본받는 그 과정입니다. นี่เป็นตารางนี่เป็นขบวนการที่ทำให้เราเหมือนลักษณะของพระเยซูมากขึ้น 예, 그래서 여러분이 정말 하나님의 말씀 안에서 성령을 매일매일 인식하고 사는 것이 얼마나 중요한지, เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราลึกถึงพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานะครับสำคัญมากแค่ไหน 그리고 여러분이 변모할 때 여러분은 더 큰 그릇이 돼서 하나님이 더 많은 것을 담을 수 있는 사람이 된다는 것을 꼭 인식하시기 바랍니다. ยิ่งเราได้รับการเปลี่ยนมากขึ้นนะครับถ้วยเราชีวิตของเรานะครับจะใหญ่ขึ้นจนพระองค์ใช้เต็มที่ได้เลย 이것은 정확하게 방향이 있는 진로죠. นี่เป็น
ทิศทางที่ชัดเจนมาก 자, 안타깝게도 저는 이렇게 정확하게 가르쳐주는 사람이 없었습니다. แต่ว่ามาเสียดายมากเลย เมื่อก่อนนะครับดิฉันไม่มีโอกาสที่มีคนสอนชัดเจนขนาดนี้ 그래서 มา 말씀도 열심히 공부하고 ก็เลยดิฉันนะครับตั้งใจเรียนพระคัม 뭔가 많이 배우면 될 줄 알았습니다. แล้วก็รู้สึกว่าถ้าผมเรียนเยอะๆจะคงเข้าใจทิศทางของ 그리고 คริสเตียน 기도만 많이 하면 될 줄 알았어요. แล้วก็คิดว่าจะถ้าอธิษฐานเยอะๆเราจะเข้าใจมั้ง 물론 다 도움이 되는 ก็ 일이었지만 ไม่ใช่ไม่ความว่าไม่มีประโยชน์เลยนะครับ 신앙생활은 그렇게 어려운 것이 아닙니다. แต่ว่าชีวิตคริสเตียนนะครับมันไม่ใช่ยากขนาด 예, นั้น 공부를 많이 해야 되고 기도를 많이 해야 되는 것이 아닙니다. ไม่ใช่ต้องเรียนเยอะๆไม่ใช่ต้องอธิษฐานเยอะ 단지 우리가 공부하는 것은 우리가 그리스도 안에서 받은 축복이 뭔지 알기 위해서이고 ๆเราทำไมเรียนพระคัมภีร์เพื่อรู้ว่าพระเยซูเอาอะไรมาให้เรา 예, 기도하는 것은 우리가 그것에 대해서 깨닫기 위해서입니다. แล้วก็เราอธิษฐานทำไมเราอธิษฐานเพื่อเข้าใจสิ่งที่พระองค์สอนมา 예, 여러분은 정말 간단한 진리를 알고 삶에 가서 적용하고 또 전도하고 살아가는 모습을 볼 때 정말 아름답습니다. แต่เมื่อดิฉันนะครับเห็นชีวิตพี่น้องที่อยู่ที่นี่ก็สิ่งที่เรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ดิ 정말 ฉันก็ให้เกิดได้ 매일매일 สวยงาม 여러분이 변모하기를 사모하시고 ก็เลยพี่น้องแต่ละคนนะครับควรจะตัดสินใจว่าเราจะได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกๆวัน 예, 그렇게 전진하실 때 여러분의 삶은 많은 실제가 나타날 것입니다. นั้นเราก็มีการก้าวหน้าและพระวจนะก็เป็นจริงในเรา 예, 오늘 우리가 함께 기도할 것인데요. วันนี้นะครับเราจะอยากจะอธิษฐานร่วมกัน 기도하기 전에 제가 성령의 기름 부음에 대해서 잠깐 나누고자 합니다. ก่อนที่อธิษฐานร่วมกันนะครับผมอยากจะดิฉันอธิษฐานอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการเจิมของพระวิญ 여러분 ญาณ 성령의 기름 부음이라는 말을 많이 들어보셨죠? คงพี่น้องได้ยินโอกาสบ่อยครั้งที่ได้คำว่าการเจิมของพระวิญญาณ 우리 성경적으로 돌아가자면 ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ 예, 구약에서부터 시작되는 말입니다. นี่เป็นคำศัพท์ที่เริ่มต้นจากธรรมบัญญัติเดิม 예, 구약에는 특별한 그 기름을 제조했습니다. ธรรมบัญญัติเดิมนะครับมีคำว่าการเจิม 그래서 이 특별한 기름은 세 사람이 임명될 때만 사용을 했습니다. การเจิมพิเศษนั้นนะครับใช้แต่เฉพาะช่วงที่แต่งตั้งบางคน 선지자가 세워질 때, เช่นแต่งตั้งผู้เผยพระวจนะ 왕이 세워질 때, แต่งตั้งกษัตริย์ 예, 제사장이 세워질 때, แต่งตั้งปุโรหิต 예, 이것은 하나님께서 그들을 세울 때에 그들이 그 자기 임무를 수행할 수 있는 능력을 주시는 것이었습니다. เพื่อให้คนนั้นนะครับใช้หน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้เขาได้นะครับเอาการเจิมมาแต่งตั้งเขาเป็นหน้าที่ 그러니까 하나님께서 그들에게 그런 능력을 주실 때 능력은 눈에 보이는 것이 아니잖아요. ไม่ความว่าตอนที่แต่งตั้งพระองค์เอาความสามารถที่พวกเขาทำเรื่องนี้ได้ 그러니까 하나님께서 특별한 기름을 제조해서 그들에게 부으라고 말했습니다. จึงพระองค์ก็บอกว่าต้องเตรียมการนำมันพิเศษนั้นและให้เขาเจิม 그래서 ได้ 그들이 รับการเจิม 기름을 부을 때 하나님은 능력을 주신 것이고 사람들은 기름 부어지는 걸 보게 되는 거죠. เพราะฉะนั้นเมื่อคนหนึ่งนะครับเอาน้ำมันพิเศษมาเทในหัวนั่นคนที่กำลังได้รับการแต่งตั้งเขาก็ได้รับการเจิม 예, แต่คนที่อยู่ข้างนอกเขามองว่าพวกคนนั้นเนี่ยได้รับการแต่งตั้ง 예, 선지자는 선지자로서의 기능할 수 있는 능력을 부음받았습니다. ถ้าเขาเป็นปุโรหิตนั่นเขาก็ได้รับความสามารถที่ทำหน้าที่ปุโรหิตได้ 예, 왕은 왕으로서 기능할 수 있는 능력을 기름 ถ้า 부음받았습니다. กษัตริย์นะครับเขาก็ได้รับการเจิมตามความสามารถของกษัตริย์ 예, 제사장은 제사장으로서의 사역을 할 수 있는 기름 부음을 받은 ถ้า 것입니다. ผู้เผยพระวจนะนะครับเขาก็ได้รับความสามารถที่ทำตามหน้าที่หน้าที่ของตัวเอง 예, ได้ 성령의 능력으로 힘이 피어진 걸 말합니다. ไม่ความว่าพวกเขานะครับได้รับแต่งตั้งด้วยอำนาจของพระวิญญาณ 그리고 여러분이 알다시피 이스라엘 사람들은 메시아가 오는 것을 기다렸습니다. เท่าที่พี่น้องรู้จักนะครับคนอิสราเอลเขานะครับรอพระเมสสิยามาหาพวกเขา 메시아란 말은 기름 부음 받은 자라는 뜻이죠. เมสสิยาแปลว่าผู้ที่ได้รับการเจิม 그들은 메시아가 오면 기름 부음 받은 자가 오면 모든 문제를 해결할 것이라고 믿었습니다. พวกเขาเชื่อว่าถ้าผู้ที่ได้รับการเจิมมาเขาจะแก้ปัญหาของมนุษย์ทุกสิ่ง 예수님이 메시아로 오셨습니다. เมื่อพระเยซูแสดงลงมาเป็นพระเมสสิยา 예수님은 기름 부음을 받았습니다. พระองค์เป็นผู้ที่ได้รับการเจิม 기름 부음을 받았다는 것이 다른 것이 아니라 성령으로 힘이 피우신 것이죠. ได้รับการเจิมไม่ความว่าได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예, 그래서 예수님은 기름 부음 받은 자가 되었습니다. เพราะฉะนั้นพระเยซูเป็นคนที่ได้รับการเจิม 예, 우리 사도행전 10장 38절 한번 읽어볼까요? เราจะอ่านกิจการบทที่10ข้อที่38ด้วยกันนะค 여러분들은 รับ 앞에 있는 거 읽으시면 되겠습니다. เราจะอ่านข้อพระคัมภีร์ที่อยู่หน้าจอนะครับ 예, 하나님께서 나사렛 예수에게 성령과 능력으로 기름 부어 주셔서 พระองค์นะครับจะให้พระเยซูคริสต์ได้รับการเจิม 그가 두루 다니며 선한 일을 행하시고 ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงพระองค์จะออกไป 예, 마귀에게 억압받는 모든 자를 치유하셨으니 ทำการอัศจรรย์และไล่ผี
이는 하나님께서 그와 함께 하심이라. เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขา 예, 여기서 선한 일이라는 것은 ที่นี่ก็ว่าการทำดี 뭐 가난한 사람을 도와주고 고아를 돌보가 그런 착한 일만 제한되는 것이 กา 아닙니다. รทำดีไม่ใช่แค่เราช่วยเหลือคนยากจนหรื 예, อช่วยเด็กกำพร้านะครับ 영어로는 good works라고 สำ 말했는데요. หรับฉบับภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า good works นะครับ 이것은 예수님이 병자를 치유하시고 ไม่ความว่าพระองค์วางมือรักษาโรคของ 배고픈 คน 자를 ป่วย 먹이시고 และคนหิวก็ให้กิน 억눌린 ข้าว 자를 자유케 하고 และคนที่ถูกกดขี่ 예, นะครับให้ 예수님이 하신 มีเสรี 모든 ภาพ 일을 선한 일이라고 표현했습니다. ไม่ความว่าสิ่งที่พระองค์ทำทุกสิ่งแบบนั้นนะครับเรียกว่าการทำดี 예, 그분이 기름 부음을 받아서 그 일을 했다는 것입니다. ไม่ความว่าพระองค์ทำหน้าที่นั้นได้เพราะได้รับการเจิม 기름 부음 받은 그 능력으로 그 일을 했다는 것입니다. ก็ทำหน้าที่นั้นได้เพราะเขาได้รับการเจิม 그래서 예수님은 기름 부음 받은 자입니다. จึงพระองค์นะครับผู้รับการเจิม 예, 그래서 요한복음 3장 34절은 말합니다. โยมบทที่3ข้อที่ 예, 34 하나님께서 보내신 분은 하나님의 말씀들을 말씀하시나니 ผู้ที่พระเจ้าทรงประทานผู้นั้นคนที่พูดตามพระวจนะ 이는 하나님께서 그에게 성령을 한량없이 주심이라. เพราะว่าพระเจ้าแทการเจิมเต็มที่ 한량없이 주셨다고 말합니다. ให้เต็มที่ครับ 예, 왜냐하면 선지자에게는 선지자의 직분에 해당하는 제한된 기름 부음을 주었습니다. ถ้าเขาเป็นปุโรหิตนะครับเขาก็ได้รับการเจิมเฉพาะทำหน้าที่ปุโรหิต 예, 왕에게는 왕으로서 기능할 수 있는 그 능력을 기름 부어 주셨죠. ถ้ากษัตริย์นะครับให้รับการเจิมตามความสามารถกษัตริย์โดยเฉพาะ 예, 제사장은 제사장을 사역을 감당할 수 있는 능력으로 기름 부었습니다. ถ้าผู้เผยพระวจนะเขาก็ได้รับการเจิมแบบผู้เผยพระวจนะโดยเฉพาะ 예, 그들은 성령의 능력으로 힘이 펴진 것입니다. ไม่ความว่าพวกเขาได้รับอำนาจจากพระวิญญาณเฉพาะเรื่องนั้น 그러나 예수님께는 성령님이 들어오셨죠. แต่ว่าสำหรับพระเยซูคริสต์เองนะครับพระวิญญาณเข้ามาใน 그래서 พระองค์ 구약에 있는 제한받은 기름 부음보다는 한량 없는 제한이 없는 기름 부음을 받았다는 것입니다. เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างกันก็คือสำหรับพระเยซูคริสต์เองนะครับได้รับการเจิมแบบไม่มีขีดจำกัด 저와 여러분도 그리스도인이라고 부릅니다. แล้วสำหรับเรานะครับเรียกกันว่าคริสเตียนใช่ไหมครับ 예, 구약의 메시아라는 것이 기름 부음 받은 자라는 뜻이고요. สำหรับคำว่าพระเมสสิยาในพันธสัญญาเดิมไม่ความว่าผู้ที่ได้รับการเจิมใช่ไหมครับ 예, 신약의 그리스도라는 말은 바로 기름 부음 받은 자는 뜻입니다. แล้วก็สำหรับสมัยพันธสัญญาใหม่ใช้คำว่าพระคริสต์ไม่ความว่าผู้ที่ได้รับการเจิมด้วยเช่นกัน 예, 성령으로 기름 부음 받은 자가 예수 그리스도십니다. พระเยซูคริสต์ไม่ความว่าพระเยซูคริสต์ที่ได้รับการเจิมครับ 예, 예수님을 우리가 영접할 때 또 우리가 이 성령을 받을 때 우리도 그리스도인이 되었습니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้อนรับพระเยซูและต้อนรับพระวิญญาณนะครับเราก็ได้เป็นคริสเตียน 예, 예수님과 똑같이 저와 여러분도 한량 없는 그리스도 기름 부음을 받은 것이죠. อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้เติมเต็มพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มที่เราก็เช่นกัน 예, 그래서 우리는 모두 다 한량 없는 기름 부음을 받은 เพ 자입니다. ราะฉะนั้นเราทุกคนก็เหมือนกันเต็มล้นเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มที่ 예, 그런데 기름 부음의 나타남은 다르죠. แต่ว่าการสำแดงของพระวิญญาณนะครับแต่ละคนแตกต่างกัน 예, 온전한 성령님이 다 들어오셨기 때문에 우리는 모두 다 한량 없는 기름 부음을 받았습니다. ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับได้เติมเต็มได้อยู่กับพระวิญญาณที่สมบูรณ์แบบ 기름 부음의 나타남은 다른 얘기입니다. แต่ว่าการสำแดงของพระวิญญาณนะครับ เย่ จะอีกเรื่องหนึ่ง 어떤 사람에겐 더 많이 나타나고 어떤 사람은 더 적게 나타날 수 있겠어요. บางคนเนี่ยสำแดงเยอะบางคนนะครับสำแดงน้อยกว่าก็ได้ 예, 그래서 나타남이라는 것은 어떤 근원으로부터 나오는 걸 말합니다. 네. 나타남이라는 것은 어떤 근원으로부터 나타나는 것이죠. การสำแดงไม่ความว่าสำแดงจากจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ 그래서 우리가 기름 부음의 나타남을 말할 때 เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องการเจิมนะครับ 예, 두 종류의 기름 부음을 우리가 이해할 수 เรา 있습니다. ก็บอกได้ว่าจะมีสองชนิดนะครับ 예, 성령님의 나타남이니까 성령님으로부터 나오는 것이죠. การเจิมแปลว่าการสำแดงของพระวิญญาณใช่ไหมครับ 그래서 여러분 안에 있는 성령으로 나오는 기름 부음이 있습니다. ก็เลยเราก็มีการสำแดงของพระวิญญาณ 요건 ในส่วน 요한복음 ตัว 7장 38절에 말하는 것인데요. นี่เป็นสิ่งที่เขียนไว้ยอห์นบทที่7ข้อที่ 예, 나를 믿는 자는 성경의 이름과 같이 그 배에서 생수의 강이 넘쳐나리라. มีใครที่เชื่อเราคนนั้นนะครับบ่อน้ำแห่งชีวิตพลุงขึ้นจากภายในของคนนั้น 예, 예수님을 믿는 자는 มีใครที่เชื่อพระองค์ 그 배에서 생수의 강이
넘쳐나리라고 ชี 말했습니다. วิตนิรันดร์พันลุงขึ้นจากในพุงของเขา 그리고 그 다음 절에 이것은 성령에 관한 얘기라고 말했습니다. แล้วก็เขียนต่อไปว่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระวิญญาณ 그래서 모든 그리스도는 안으로부터 나오는 기름 부음을 가지고 เพราะ 있습니다. ฉะนั้นสำหรับคริสเตียนทุกคนนะครับมีพระวิญญาณที่อยู่ข้างในตัวเอง 우리가 똑같이 성령을 받았지만 나타나면 다 다를 수 있습니다. แม้ว่าทุกคนนะครับได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์คนเดียวกัน แต่ว่าการสำแดงของมัน 그 นะครับแตกต่าง 나타남은 กันก็ 더 ได้ 증가할 수 있는 것입니다. แต่ว่าการสำแดงนั้นนะครับให้เยอะขึ้นได้ 우리가 영적으로 성장할 때 그 나타나게 돼 있습니다. ยิ่งเราเจริญขึ้นฝ่ายวิญญาณการสำแดงก็เจริญ 예, ขึ้น 아까 말씀드렸던 그 미국 목사님의 예를 들자면 เมื่ออย่างที่เมื่อกี้อธิบายอาจารย์อเมริกาคนหนึ่ง 예, นะครับ 우리 안에 정말 놀라운 능력을 가지고 있지만 แม้ว่าข้างในเราเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจที่ไม่มีขีดจำกัด 우리 혼적인 영역이 얼마나 진리로 변화됐느냐에 따라서 แต่ว่าจิตใจของเราเนี่ยเหมือนพระวจนะมากแค่ไหนก็ตาม 안으로부터 나타나는 기름 부음은 달라지는 것입니다. มันการเจิมของพระองค์ที่สำแดงในชีวิตจริง 예 ของเราเนี่ยแตกต่าง 마치 กัน 우리가 처음 거듭날 때는 완전히 옛날식의 사고방식을 갖고 있기 때문에 ตอนที่เราเพิ่งเชื่อใหม่นะครับเราก็ยังมีระบบความคิดของตัวเองที่เรียนมาจากโลกนี้ 예, 바로 우리가 철조끼를 입고 있는 것 같겠죠. จึงเราก็เหมือนมีเสื้อผ้าที่กั้นไว้ 그러나 말씀을 우리가 받아들여서 하나하나 변할 때마다 แต่ว่าเมื่อเรารับพระคำของพระเจ้าเป็นจริงในเรา 철조끼가 조금씩 뚫어지는 것입니다. นั้นค่อยๆสำแดงมากขึ้น 많은 계시를 받은 사람일수록 더 많은 빛을 발하고 있겠죠. นั้นยิ่งมีความประจักษ์แจ้งมากขึ้นนั้นคนนั้นก็สำแดงได้มาก 예, ขึ้น 기름 부음도 마찬가지입니다. การเจิมก็เช่นกัน 기름 부음의 나타남도 우리가 계시가 증가할 때 점점 증가하게 되어 있습니다. ยิ่งเรามีความประจักษ์แจ้งมากขึ้น ก็การสำแดงพระวิญญาณก็เจริญขึ้น 우리 안에 계신 성령도 나오는 기름 부음의 나타남을 우리가 설명했고요. เพราะฉะนั้นอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการเจิมภายในนะครับ 이것은 여러분이 항상 언제든지 꺼냈을 수 있는 기름 부음입니다. ก็พี่น้องแต่ละคนก็เมื่อไรที่อยากจะใช้การเจิมส่วนตัวสามารถ 그리고 ใช้ได้ 여러분이 말씀 가운데 계시가 일어날 때마다 이것은 증가합니다. ยิ่งมีความประจักษ์แจ้งพระวจนะยิ่งใช้ได้มากขึ้น 예, 말씀을 실천해서 믿음으로 기능하기 시작할 때 그런 기름 부음이 증가합니다. เมื่อเราเชื่อและปฏิบัติตามพระวจนะเรื่องการสำแดงพระวิญญาณก็เจริญขึ้น 예, 종종 하나님의 말씀 어떤 분야에 예를 들어서 어떤 사람이 재정 분야에 믿음으로 잘 사는 사람의 말은 기름 부음이 있습니다. มีใครที่มีความเชื่อมีความประจักษ์แจ้งด้านเรื่องเกี่ยวกับการเงินในแผ่นดินของพระเจ้านั้นคนนั้นตอนนั้นถ้าพวกเขานะครับสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินในพระคัมภีร์งั้นจะพวกเขานะครับมีพลังในการพูด 예, 이것이 바로 우리 각 사람이 나타남이 다른 이유입니다. ไม่ความว่านี่เป็นสาเหตุที่การสำแดงของพระวิญญาณแต่ละคนแตกต่างกั 예, น 똑같은 진리를 말할 때 어떤 사람에게는 더 영향력 있죠. แม้ว่าเราพูดความจริงของพระองค์เหมือนกันก็จริง แต่ว่าแต่ละคนนะครับสำแดงไม่เหมือน 기름 부음이 나타남이 더 많기 때문입니다. เพราะว่าพวกเขานะครับมีการสำแดงการเจิมนะครับมัน 그러니까 우리 เย 예, อะกว่า 항상 기대할 수 있는 것은 우리 안에 있는 기름 부음은 계속 증가하고 있다는 것입니다. แต่ว่าสิ่งที่เราตื่นเต้นกับเรื่องพระวิญญาณได้ เพราะว่าเรื่องเมื่อเราใช้ชีวิตกับพระวิญญาณแต่ละวันนะครับเรื่องนี้นะครับสำแดงมากขึ้น 그래서 우리 삶은 점점 달라지는 것이죠. จึงชีวิตเราก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ 예, 사도 바울은 우리 겉사람은 후패하지만 속사람은 날로 새롭다고 말했습니다. เบาโลก็บอกว่าภายนอกของเราเนี่ยเสื่อมไปเรื่อยๆแต่ว่าภายในของเรานะจะสดใหม่ทุกวัน 예, 우리가 나타내는 기름 부음은 점점 증가하는 것입니다. เพราะฉะนั้นการสำแดงของการเจิมนะครับจะทุกวันนะครับจะเริ่มขึ้นได้ 우리는 그리스도인으로서의 영향력이 점점 증가하는 것이죠. ไม่ความว่าอิทธิพลชีวิตคริสเตียนเหล่านั้นนะครับจะเจริญขึ้น 이 기름 부음이 나타나면 언제든지 우리가 꺼냈을 수가 있습니다. แล้วก็การเจิมส่วนตัวนั้นนะครับเมื่อไรที่เราอยากใช้ได้เลย 그뿐이 아니라 우리 삶의 뿐만이 아니라 다른 사람의 삶을 돕는 데도 사용할 수 있어요. มากกว่านั้นการเจิมภายในของตัวเองนะครับสามารถช่วยให้คนอื่นได้ด้วย 그러니까 우리가 사모해야 되는 것은 바로 우리 안으로부터 나오는 기름 부음입니다. เพราะฉะนั้นสิ่งที่คริสเตียนควรจะจดจ่อก็คือการเจิมภายใน 그런데 우리가 안으로부터 오는 것뿐만이 아니라 밖으로부터 오는 기름 부음이 나타남이 있습니다. แต่ว่าการเจิมนะครับมีสองประเภทก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเจิมภายนอกครับ 왜냐하면 이게 안으로부터 오는 기름 부음은 우리 성장 단계로 제한받을 수밖에 없죠. ถ้าการเจิมภายในนะครับเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตและความประจักษ์แจ้งของส่วนตัว 예, 그러니까 하나님께서 그 계시가 많지 않은 사람들을 위해서 위로부터 오는 기름 부음을 예비하셨습니다. แต่พระองค์ก็เตรียมการเจิมภายนอก
เพื่อให้คนที่ไม่มีความประจักษ์แจ้งก็สามารถได้รับการช่วยเหลือจากพระวิญญาณ 이것은 ได้ 우리가 모일 때 밖으로부터 오는 기름 부음입니다. ไม่ความว่าการเจิมภายนอกไม่ความว่าเมื่อพี่น้องคริสเตียนมาประชุมกัน มาเทพ พระองค์ก็สำแดงตัวเอง 예, 마태복음 18장 20절은 말했습니다. มาทิวบทที่18ข้อที่20 너희 두세 사람이 이름으로 내 이름으로 모이신 곳에 나도 너희와 함께 있느니라. เมื่อผู้เชื่อ2-3 คนมาประชุมกันพระองค์ก็สถิตในที่นั่น 아니 성령님이 이미 우리 안에 와 계시는데 ก็พระวิญญาณเนี่ยยังอยู่ในเราอยู่ 나도 그들 가운데 있을 것이라고 또 แต่ 말씀하셨습니다. ทำไมพระเจ้าบอกว่า2-3 คนอยู่ด้วยกันพระองค์ก็สถิตในที่นั่นด้วย 하나님이 밖으로부터 오는 능력으로 함께 하신다는 약속이죠. อันนี้เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่บอกว่ามีการเจิมภายนอกก็มี 그래서 이 기름 부음은 우리가 모일 때 밖으로부터 오게 됩니다. เพราะฉะนั้นการเจิมภายนอกนะครับเมื่อพี่น้องที่เชื่อพระองค์นะครับมาร่วมตัวกันก็ 예, พระองค์ก็ทำงาน 믿는 자리에 깜깜 혼자 있을 깜깜 때뿐만이 아니라 두세 사람이 모이기만 하면 이 기름 부음은 있게 됩니다. ก็ถ้าอยู่คนเดียวนะครับจะคงใช้การเจิมภายในแต่ว่า 예, ถ้า2-3 คนขึ้นไปต้อง 여러분이 ใช้ 이 ภายน 기름 อก 부음을 기대하고 인식할 때 이 기름 부음 나타나는 것입니다. ถ้าเราปรารถนาการเจิมภายนอกก็พระองค์ก็จะทำงานตามนั้น 여러분이 예배 교회에서 가정에서 모일 때 เมื่อเรานมัสการหรือเรารับใช้ด้วยกันในต่าง 이것을 บ้านเนี่ย 기대하셔야 합니다. งั้นเราก็ควรจะปรารถนา 오늘 깜짝 우리가 파이너. 모이는 곳에 성령께서 함께 하실 것이다. เมื่อเราประชุมกันในที่นี่พระองค์ก็ทำงานผ่านทางการเจิมภายนอก 그래서 성령의 놀라운 일을 경험하게 될 것이다. เราก็อยากจะประสบการเจิมภายนอก 그렇게 기대할 때 그분은 역사하십니다. งั้นพระองค์ก็ทำงานในนั้น 아까 우리가 그분의 인격체라고 그러셨죠? เมื่อกี้บอกว่าพระวิญญาณเป็นบุคคลใช่ไหมครับ 예, 인격체의 특징은 환영하는 곳에 더 나타나는 บุ 것입니다. คคลไม่ความว่ามีที่ไหนที่ต้อนรับจะสำแดงตัวเอง 여러분 คือ 다 인격체시죠? ก็เราก็เป็นบุคคลเช่นกัน 여러분이 친구 집에 갔는데 어쩐지 나를 반기는 것 같지 않아. ถ้าเราไปเยี่ยมบ้านเพื่อน แต่เพื่อนไม่ต้อนรับเรา 크게 말은 안 하지만 나를 반기는 것 같지 않은 느낌이 있을 때 그곳에 가고 싶지 않습니다. แม้ว่าเขาไม่พูดอะไรก็ตาม ถ้าเราไปที่นั่นแล้วเราก็สัมผัสได้ว่าเขาไม่ต้อนรับเรา 예, 여러분이 또 누군가에게 찾아갈 때 그분이 여러분을 반기는 것 같은 걸 느낄 수 있습니다. ก็ถ้าเราเข้าเยี่ยมบางบ้านนะครับนั่นเราก็สัมผัสได้ว่าเขาต้อนรับเรา 그럼 그곳에 자꾸 가고 싶죠. นั่นเราก็อยากไปเยี่ยมบ้านเขาบ่อย 예, 성령님도 똑같이 인격체이십니다. พระวิญญาณก็เป็นบุคคล 예, 그분은 우리가 기대할 때 나타나시는 분이십니다. เมื่อเราต้อนรับเขาพระองค์ก็สำแดงตัวเอง 예, 그래서 이것은 밖으로부터 오는 기름이 อันนี้ 있는데요. เรียกว่าการเจิมภายนอก 두세 사람이 함께 모일 때 2-3 คนขึ้นไป 교회에 특별히 흐르는 기름 부음이 있습니다. นี่เป็นการเจิมภายนอกในคริสตจักร 우리가 이렇게 함께 모일 때 우리에게 흐르는 기름 부음이 있죠. เมื่อเราอยู่ด้วยกันแห่งนี้นะครับ ก็เราก็มีการเจิมภายนอก 이런 그림을 그 시편 기자는 아름답게 표현했습니다. สำหรับคนที่เขียนสดุดีนะครับพูดถึงเรื่องการเจิมภายนอกนี้ 시편 133편입니다. สดุดี113 예, 우리가 133 예, 형제가 연합하여 동거하는 것이 어찌 그리 아름다운고. พี่น้องแต่ละคนมาร่วมตัวกันสวยงามมากแค่ไหน 이것은 마치 그 제사장 아론에게 머리에 기름을 부을 때 수염을 타고 올려서 이렇게 애복까지 흘러내리는 것 같다고 표현했습니다. ความสวยงามนี้เหมือนกับการเจิมที่เทลงมาตั้งแต่หัวของอาโรนถึงเท้า 예, 위로부터 아래까지 이렇게 흘러내리는 것이죠. ตั้งแต่หัวถึงเท้าเลย 예, 그곳에서 하나님께서 복을 명하셨다 했습니다. จากที่นั่นพระองค์สั่งพระพรของพระเจ้าขึ้น 여러분이 교회 안에 여러분이 일원이 되어 있다는 것은 정말 축복의 자리에 있는 것입니다. ถ้าคุณเป็นสมาชิกพี่น้องในทำกลางพวกเราไม่ความว่าคุณตอนนี้อยู่ที่ได้รับพระพร 예, 그곳에서는 여러분이 교회와 마음을 함께하고 비전을 함께할 때 그곳에서는 여러분 혼자 할 수 없는 일이 일어납니다. เมื่อเรานะครับอยู่ในนำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ในวิสัยทัศน์เดียวกันที่นั่นแหละเรามีบางอย่างที่ทำคนเดียวไม่ได้ 예, 교회에 흐르는 기름 부음이 있는 것이죠. เพราะว่าที่นั่นนะครับมีการเจิมของพระวิญญาณ 만약에 여러분이 교회에 어떤 프로젝트가 있다고 가정해 봅시다. ถ้าในคริสตจักรนะครับมีช่องเสียไฟ 예, 또 어떤 재정이 필요한 어떤 프로젝트가 있다고 볼 때 สมมติถ้าเราต้องการเรื่องด้านเกี่ยวกับเงินทอง 그것은 하나님의 일입니다. นี่เป็นหน้าที่ของพระเจ้า 예, 그 일이 되어지려고 하면 하나님께서 누구를 축복해야 되죠? ถ้าพระเจ้านะครับอยากจะเสริมสร้างอะไรในคริสตจักรงั้นพระ 예, เจ้าต้องอวย 교회의 พร 일원을 ใคร 축복해야 될 것입니다. งั้นพระเจ้าต้องอวยพรผู้นำก่อน 예, 그래서 그 교회 중에 한 사람을 축복해 주시겠죠. งั้นพระเจ้าก็อวยพรในสมาชิกคนหนึ่งในอวัยวะ 그 사람의 헌금으로 그 일이 이루어질 수 แล้ว 있습니다. ก็คนนั้นก็ถวายแล้ว เราก็จะคงเสริมสร้างโน่นนี่นั่นได้ 예, 이렇게 교회는 한 공동체입니다. คริสตจักรเป็นร่างกายเดียวกัน 거기 흐르는 기름 부음이 있고요. ที่นั่นก็มีการจอมพระเจ้า
또 우리가 안수할 때 밖으로부터 오는 기름 부음을 적용할 수 있습니다. แล้วก็การเจิมภายนอกนะครับเมื่อเราวางมืออธิษฐานกับใคร 예. การเจิมภายนอกก็ทำงานในเขา 예, 우리가 교회 안에서 집사들을 안수할 때 เมื่อเราแต่งตั้งมัคคณายกในที่โบสถ์ 그것은 이 교회에 흐르는 기름 부음으로 그들에게 교회 안에서 기능할 수 있는 능력을 부여하는 것입니다. เราก็แต่งตั้งพวกเขาเพื่อให้เขาทำหน้าที่ด้วยการเจิมภายนอกที่อยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ได้ 그래서 이 밖으로부터 오는 기름 부음은 여러분이 인식할 때 경험할 수 있습니다. เพราะฉะนั้นการเจิมภายนอกนั้นนะครับเมื่อเราลึกถึงมัน 예. จะสามารถประสบกันได้ 예, 하나님께서 모든 주신 것들은 우리가 믿음으로 취해야 되죠. สิ่งที่พระเจ้าเตรียมมาทุกอย่างนะครับต้องเราได้ด้วยความเชื่อ 예, 느낌이 아니고 말씀을 믿음으로 취하는 มัน 것입니다. ไม่ใช่ความรู้สึกแต่มันเชื่อพระวจนะของพระองค์ 그래서 만약에 여러분이 안으로부터 오는 기름 부음을 활성화시키려면 เพราะฉะนั้นถ้ามีใครที่อยากให้การเจิมภายนอกทำงาน 예, 여러분이 말씀을 선포하든지 งั้นเราต้องพูดตามพระคัมภีร์ 가장 쉬운 방법은 방언으로 기도하는 것입니다. หรือวิธีง่ายสุดก็คือพูดภาษาแปลก 여러분 안에 있는 기름 부음을 스토럽하는 거죠. ๆก็ไม่ความว่าให้การเจิมที่อยู่ข้างในเรานั้นที่พระองค์ทรงให้เคลื่อนไหว 우리가 병자에게 손을 얹을 때 이렇게 빈 손을 얻는 것이 아닙니다. 네. 병자한테 손을 얹을 때 빈 손을 그냥 얻는 것이 아닙니다. เมื่อเราวางมืออธิษฐานกับคนป่วยนะครับเราไม่ใช่เอามือเปล่ามาวางเขา 예, 우리는 우리 안에 있는 능력을 알기 때문에 그거를 흔들어 깨워서 그들에게 전달해 주는 것이죠. เรารู้ว่าอยู่ข้างในเรานะครับมีการเจิมของพระเจ้ามากแค่ไหนเราลึกถึงเรื่องนี้จึงเราวางมือเขา 예, 그럴 때 그 사람은 낫게 되는 นะ 것입니다. คนนั้นหาย 예, 그래서 안으로부터 오는 기름은 우리가 활성화돼서 언제든지 쓸 수 있는 것이고요. อันนี้เรียกว่าการเจิมภายในการเจิมภายในนั้นอยากใช้เมื่อไรก็สามารถใช้ได้ทันที 예, 밖으로부터 오는 기름 부음은 우리가 인식하고 기대하는 것입니다. แต่ว่าการเจิมภายนอกนั้นนะครับเราใช้ได้เมื่อเราลึกถึงตอนที่เราประชุมกัน 여러분이 이런 모임에 멀리서부터 올 때에 เมื่อพี่น้องแต่ละคนนะครับมาจากเดินทางที่ไกลมากมา 이곳에 ที่นี่ใช่ไหม 함께 ครับ 하실 성령님의 기름 부의 나타남을 기대한다면 นั้นถ้าเราก็มาที่นี่ด้วยความปรารถนาของเราที่อยากให้พระเจ้าสำแดงในที่นี่ 그리고 그것을 믿는다면 여러분은 취할 수 있습니다. ถ้าเราเชื่อเราก็ได้รับการเจิมภายนอกที่นี่ 예, 기름 부음이 항상 느끼게만 오는 것은 아닙니다. การเจิมภายนอกนะครับบางครั้งไม่รู้สึกเลย 만약에 여러분이 여러분의 상황을 이기고자 하는 어떤 사건들이 있다면 ถ้าคุณนะครับมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะแก้ไข 우리가 함께 모여서 기도할 때 여러분은 그것을 기대할 수 있습니다. งั้นเมื่อเราอธิษฐานร่วมกันในที่นี่เราก็ปรารถนาพระเจ้าสำแดงเราได้ 우리가 이 시간에 함께 기도할 건데요. เดี๋ยวนี้จากนี้ไปเราจะอธิษฐานพร้อมกันนะ 예, ครับ 우리 사역자들이 기도를 할 것입니다. ผู้รับใช้ที่อยู่ที่นี่วางมืออธิษฐานให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับ 그래서 이 기도는 우리가 밖으로부터 오는 기름부를 받는 것이죠. นี่เป็นการเจิมภายนอกครับ 여러분이 필요한 것을 믿음으로 취하는 것입니다. คุณนะครับเยอะสิ่งที่ต้องการในที่นี่ 뭔가 느껴질 수도 있고 느껴지지 않을 수도 있어요. บางคนนะครับรู้สึกก็ได้บางคนไม่รู้สึกก็ได้ 그러나 여러분이 믿는다면 믿는 대로 될 것입니다. แต่ว่าถ้าคุณเชื่ออะไรไปตามนั้นเลย 예, 그래서 기도하다가 여러분이 여러 가지 상황들을 접할 수 있겠습니다. เพราะฉะนั้นเมื่อตอนอธิษฐานในวันนี้นะครับคุณคงก็ประสบกับหลายสิ่งหลายอ 예, ย่างได้ 소망법 기도할 때 여러분이 성령의 기름 부음이 전이되는 것을 여러분이 기대할 수 있습니다. เมื่อเราวางมืออธิษฐานนะครับคุณปรารถนาได้ว่าการเจิมของพระเจ้าเข้ามาถึงเรา 그리고 그 성령님의 나타나심은 여러분 안에 역사하실 것입니다. และการสำแดงของพระเจ้านั้นนะครับทำงานในคุณในวันนี้ 어떤 사람에게는 웃음이 날 수도 있겠어요. ก็บางคนนะครับมาหัวเราะตอนวางมือ 예, 또 어떤 사람에게는 눈물이 날 수도 있습니다. บางคนนะครับร้องไห้ 예, 뭐가 좋고 뭐가 안 좋고 그런 것이 아닙니다. ไม่สำคัญว่ามันอาการออกมาแบบไหน 성령께서 각자에게 필요한 대로 역사하실 แต่ 것입니다. พระเจ้าทำงานกับพี่น้องตามความต้องการ 예, 또 어떤 사람은 기도받고 쓰러질 수도 있겠어요. ก็บางคนนะครับวางมือแล้วล้มได้บ้าง 뭐 쓰러지면 좋은 것이고 안 쓰러지면 나쁜 것이고 그런 건 아닙니다. ไม่สำคัญว่าล้มหรือไม่ล้มนะครับ 예, 우리가 성경에 보면 기도받고 쓰러지는 장면들이 나오죠. 네. 예, 성령의 역사 때문에 쓰러지는 장면들이 ถ้าเรา 성경에 อ่าน 나옵니다. พระคัมภีร์นะครับบางครั้งนะครับวางมืออธิษฐานแล้วมีคนล้มด้วยในพระคัม 예, ภีร์ 구약에 가면 솔로몬이 성전을 봉헌할 때 เมื่อซาโลมอนนะครับถวายพระวิหารที่เขาสร้างมาแด่พระเจ้า 예, 구름같이 자욱하게 하나님의 영광이 임했다고 ที่นั่น 했습니다. นะครับพระสิริก็มาเป็นแมกเลย 그래서 제사장들이 들어가서 뭐 일을 해야 되는데 일을 할 수가 แล้ว 없었습니다. ก็พวกเขานะครับอยากจะทำงานข้างในพระวิหารนั้นแต่ 그 ทำงาน 임재 ไม่ได้ 때문에 ก็ 일어설 แม 수가 ก 없었어요. แล้วก็หลังจากนั้นพวกเขาก็ล้มและลุกขึ้นไม่ได้ 그런가 하면 사도 바울이 다메섹으로 가는 도중에 예수님을 만나게 되죠. แต่บางครั้งเบาโลนะครับเขาเข้าไปในหมู่บ้านดัมเมเสก 그가 빛을 보았습니다. และพบกับพระเจ้าเป็นความแสงสว่าง 그래서
주님은 누구십니까라고 물었습니다. และเปาโลก็ถามว่าพระองค์เป็นใคร 나는 내가 핍박하는 예수다라고 주님께서 และ 말씀하셨죠. พระองค์ก็ตอบว่าฉันเป็นคนที่ฉันเป็นพระเยซูคริสต์ 그는 말에서 떨어졌습니다. หลังจากนั้นเปาโลก็ตกจากม้า 예. นะครับ 더 이상 자기가 자기 몸을 지탱할 수 없었던 거죠. ไม่ความว่าเมื่อเขาสัมผัสกับพระเจ้าเวลานั้น ก็ เขาไม่สามารถ 신약성경에 คุมตัวเองได้ 예, 신약 성경에 또 한 군데가 나옵니다. 네. 신약 성경에 또 한 군데에서 같은 사건이 ถ้า 나옵니다. พระคำพันธสัญญาใหม่นะครับ 예, 군병들이 예수님을 잡으러 왔습니다. ทหารนะครับจะมาจับพระเยซู 예수님이 부르셨으면 누구를 찾느냐? พระเยซูถามว่าคุณหาใครอยู่ 예수를 찾습니다. เราหาพระองค์ 내가 바로 그다. พระองค์ก็ตอบว่าฉันเป็นพระองค์เอง 그렇게 말씀하실 때 성령께서 역사하셔서 군병들이 쓰러졌습니다. จากนั้นไปพระองค์พูดอย่างนี้ปุ๊บพระวิญญาณทำงานกับทหารและทหารก็ล้มกันหมดเลย 예, 성경에 이 기도받고 맨날 쓰러지는 건 아니고 ก็พระคัมภีร์ก็ไม่ใช่บอกว่าเราอธิษฐานทุกครั้งล้มนะครับ 성령이 강하게 역사하셨을 때 이런 일이 있다는 걸 성경에서 보여줍니다. เมื่อการเจิมภายนอกทำงานบางครั้งล้มได้บ้าง 그래서 쓰러지는 것도 이상한 일은 เพราะฉะ 아닙니다. นั้นมีใครล้มก็ไม่ใช่เรื่องแปลก 그러나 뭐 또 사모할 일도 아니에요. แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องขอโทษ 성령께서 알아서 하실 겁니다. ก็แล้วแต่พระเจ้าทำงานแบบนั้น 그냥 กับ 우리는 พี่น้อง 함께 성령의 역사에다 우리 자신을 맡기면 됩니다. แค่เราก็พึ่งพิงไว้กับพระวิญญาณที่อยู่ทำ 여러분이 พวกเรา 만약에 필요한 것이 있다면 มีอะไรที่คุณต้องการ 안수를 받으면서 여러분이 그것을 취하십시오. เมื่อมีคนวางมือให้คุณนะครับคุณก็รับเรื่องนี้ไว้ 만약에 여러분 지혜가 필요하다면 ถ้าต้องการปัญญา 어떤 상황에 대한 지혜를 받을 것을 기대하십시오. ต้องปรารถนาว่าเมื่อเราวางมือนะครับเราได้รับ 그리고 ปัญญา 기도받는 순간에 당장 지혜가 뭐 나타난 것 같지 않아도 คงบางครั้งนะครับไม่ใช่ปัญญาเข้ามาทันที 기름 부음은 능력이죠. แต่ว่าการเจิมนั้นนะครับเป็น 나는 그 능력을 아멘. 받았고 เราได้รับอำนาจแล้ว 내가 상황을 결정할 때 그 지혜가 나올 것을 기대하십시오. และไม่ใช่เรารู้สึกว่าได้ปัญญา แต่ว่าเมื่อเราเจอกรณีต่างๆ ปัญญานั้นนะครับจะออกมาเล 예, ย 하나님은 반드시 역사하십니다. พระเจ้าทำงานแน่ 우리 사역자들이 기도할 건데요. ผู้รับใช้ที่อยู่ที่นี่นะครับจะอธิษฐานเพื่อ 뭐 คุณ 이거는 우리가 성경을 따라서 하는 일이고 นี่เป็นสิ่งที่เราทำตามพระคัมภีร์